เย่เย่เย่นักสู้เขาจะคิมหันเวอร์ชวลวีทูบเบอร์สุดร้อนเลยจะก็สนุกสนานทุกคนนะคะเย่วันนี้คุณกับป๊อปโป้คุณมาตี้คิวแล้วก็ทุกท่านที่แวะเวียนกันมาวันนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะในที่สุดเจ๊ก็ย้ายบ้านแล้วค่ะปะจีก็วันนี้ก็อาจจะเป็นครั้งแรกไลฟ์แรกที่เป็นไลฟ์ที่มาทำที่บ้านใหม่นะคะเพราะฉะนั้นคืออาจจะมีความอิรุคุคักบ้างหรือว่าความไม่เคลียร์นะไม่เรียบร้อยบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะโอ้โหอยากจะบอกว่าเป็นช่วงที่วุ่นวายมากทั้งเข้าโรงพยาบาลทั้งย้ายบ้านคือโอ้โห a lot of story happen นะคะแหมไม่คิดเลยอ๋อเชี่ยไอ้โทษเฮ้ยทำไมช่องแชทไม่ขึ้นกำแป๊บนึงนะคะในนี้มีใครเคยย้ายบ้านไหมคะเป็นช่วงเวลาที่แบบเห็นรู้สึกมีคนที่มาตอบใน Twitter เหมือนกันนะบอกว่าโหตอนนี้ผมก็ยังย้ายไม่เสร็จเลยครับสวัสดีค่ะคุณกับป๊อปโป้ช่องแชทไม่ขึ้นเป็นอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ตอนก่อนที่จะเขาเรียกเลยนะก่อนที่จะไลฟ์มันขึ้นนะคะนู่นนี่นั่นโน่นแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยไม่รู้ว่าจะดีขึ้นหรือจะแย่ลงก็อัตราบีทของปัจจุบันขอแนะนำให้คุณใช้เขาบอกว่าทำไมอัตราการบิดมันต่ำลงสวัสดีค่ะคุณชิปซากุตั้งค่าการสตรีมเจนี่ทำให้มันชัดขึ้นนะ6,000อัตราการบิดปัจจุบันคุณในของสตรีมคือ 2,800 อัตราบิดที่แนะนำคือ 6,800 นี่เจ๊ทำอะไรพลาดไปหรือเปล่านะนะคะแต่ว่าก็เป็นบ้านที่ไกลกว่าบ้านเก่าถ้าเกิดไม่สิถ้าเกิดเทียบห่างกับที่ทำงานแล้วกันห่างกับที่ทำงานห่างจากบ้านเก่าพอสมควรค่ะจากเดิมสมมติแบบบ้านเก่าก็คือถ้าเกิดเดินทางไปที่ทำงานเนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บโอ้โหพอได้ว่ามันไกลจากเมืองอะเนาะด้วยความที่มันเป็นคือมันก็มีความสะดวกในแบบอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ก็ต้องมีการปรับตัวอยู่เหมือนกันแล้วก็รู้สึกเป็นยังไม่ค่อยยังวางแผนการเดินทางไม่ค่อยถูกว่ามันเดี๋ยวช่วงรถติดเดี๋ยวช่วงรถไม่ติดอะไรอย่างนี้นะคะแต่รู้สึกว่าก็ดุดเลยชีวิตเหมือนกันนะปกติแป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือยังไม่ถึงบ้านเลยแต่ว่าก็ยังอยู่ในสภาวะที่พอรับได้นะคะยังพอรับได้ก็คืออย่างน้อยคือแบบไม่ได้เสียเวลาบนท้องถนนเป็นชั่วโมงโอเคเป็นชั่วโมงแหละแต่ว่าไม่ได้เป็นชั่วโมงขนาดนั้นกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะแต่ว่ามันก็มีข้อดีอย่างแรกคือเป็นครั้งแรกคือเจ๊เกิดมาเกิดมาเนี่ยเพิ่งเคยมีตู้เสื้อผ้าของตัวเองเพิ่งเคยมีตู้เสื้อผ้าของตัวเองก็ครั้งนี้นั่นแหละเนื่องจากมันได้มีห้องส่วนตัวเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างนั้นนะคะทำให้ตัวเองได้มีตู้เสื้อผ้าตัวเองแล้วว้าวรู้สึกตื่นเต้นมากกับการมีตู้เสื้อผ้าของตัวเองซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่คือแบบแต่ก่อนคือเจ๊ก็ใช้เก๊ะเป็นเก๊ะแล้วก็เก็บเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดเก๊ะเอานะคะแล้วแบบเจ๊เคยไปบ้านญาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาเขาแต่งตัวเขาแบบเปิดตู้แล้วก็หยิบผ้าที่สวยงามตะการตาแขวนอยู่ในไว้แผ่นเสื้อแล้วก็ผสมใส่ส่วนเจ๊ก็ต้องพับแล้วก็ใส่เก๊ะเอาไว้นะคะเพราะว่าบ้านมันมีข้อจำกัดอะเนาะพอตอนนี้ฉันมีตู้เสื้อผ้าของตัวเองแล้วว้าวนะคะแล้วก็มีที่เก็บของเพิ่มขึ้นด้วยว้าวแต่ตอนนี้ทุกอย่างก็ยังอยู่ในกล่องอยู่เลย เห็นแล้วก็รู้สึกของเต็มกล่องเลยนะคะทำให้แบบบางทีรู้สึกว่าหรือฉันไม่ต้องออกมาฉันก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้หรือเปล่านะอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะได้มาย้ายบ้านที่อยู่เกือบจะบอกครึ่งชีวิตก็ไม่ถูกอยู่นานก็คือเกิดมาก็อยู่ที่นู่นแล้วนะคะอะไรอย่างนั้นไปแต่ก็โชคดีที่อะไรก็ลงตัวพอสมควรทั้งเรื่องไฟเน็ตอะไรนะคะก็เตรียมพร้อมอยู่เหมือนกันพยายามให้มันมีรอยต่อน้อยที่สุดเขาเรียกว่า seamless นะคะแต่ก็ต้องมีอะไรปรับตัวเยอะเลยแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นช่องแชทนะคะใช้ท่าไม้ตายไปก่อนแล้วกัน
หนึ่งนะเบราว์เซอร์ซอสโอ้โหแปะใส่หน้ากูเลยเหรอเฮ้ยทำไมเป็นช่องแชทของ YouTube แล้วมันไม่ขึ้นนะทำไมวะหรือว่าจะต้องใช้ท่าไม้ตายที่2นะคะเป็นWindows Capture อันใหม่ Windows อันที่เป็นอันนี้นะคะก็พอไหวอยู่หน่อยนึงละมั้งขยายหน่อยขยายแล้วโอ้โหนะคะอาจจะน่าเกลียดหน่อยแต่คือแบบพอชั่วคราวนะคะหวังว่าจะแก้ไขได้ในเร็ววันแต่จริงๆอ่ะบ้านเจ๊มีแผนที่จะย้ายบ้านมาตั้งแต่4-5 ปีก่อนแล้วนะคะตั้งแต่4-5 ปีก่อนแล้วฉันจะย้ายบ้านสินะจะย้ายบ้านสินะแต่ก็ไม่ได้ย้ายสักทีจนมาถึงปีนี้นี่แหละค่ะในที่สุดแต่ก็ยังเป็นคนกรุงเทพอยู่นะยังไม่ได้ย้ายไปไกลขนาดนั้นนะคะยังเป็นคนกรุงเทพอยู่แต่ว่ากรุงเทพนอกเมืองหน่อยๆจากเดิมแต่ก่อนอยู่ในเมืองแต่ที่ออกมานอกเมืองหน่อยๆนะคะก็เป็นต้องปรับตัวอีกเยอะต้องปรับตัวอีกเยอะเลยตื่นเต้นนะคะสวัสดีค่ะคุณอาร์ตเย้สบายดีกันไว้ทุกคนยังไม่ไปเคยเชียงใหม่แหมคุณก็ยังอยู่กรุงเทพค่ะยังอยู่กรุงเทพแขกเขายังไม่ให้เจ๊เข้าบ้านเลยอ่ะใช่เหนื่อยกับการเดินทางเข้าเมืองเพราะไม่ใช่นิดนึงอ่ะคือโชคดีว่าเวลาทำงานเจ๊มันไม่ใช่ช่วงเวลาเขาเรียกว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาไม่ใช่ช่วงเวลาพามไทม์ไม่ใช่แบบพวกฟอร์ม5ฟอร์ม7เลยนะฟอร์ม9 to 5ไม่ใช่9 to 5แบบพวกออฟฟิศปกตินะคะก็เลยอาจจะพอมีช่วงเวลาที่หลีกเลี่ยงช่วง rush hour ได้บ้างแต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ปกติเจ๊แบบไปกลับมาตั้งประมาณอาทิตย์นึงละมันก็ยังโอเคนะคะกับการกลับบ้านแต่วันนี้คือไอ้โทษเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้รถติดจังเลยนะคะแต่ว่าก็ยังดีที่ไม่ใช่ติดแบบขยับไม่ได้มันก็แบบกระดึบโอ้คนนอนโอ้ขอมันส่งกำลังใจจากคนนอกเมืองด้วยนะคะคุณอาร์ตเหนื่อยค่ะเหนื่อยก็รู้สึกว่าอาจจะแบบต้องวางแผนการเดินทางกับวางแผนชีวิตอีกนิดนึงว่าอาจจะยังไงแต่ก็โชคดีที่ยังไม่แย่ขนาดนั้นแต่ก็เหนื่อยกว่าเดิมใช้คำว่าเหนื่อยกว่าเดิมแล้วกันปกติรู้สึกครึ่งชั่วโมงก็ถึงบ้านแล้วอะอันนี้คือแบบชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งขึ้นอยู่กับสภาพรถติดนะคะแล้วก็บางทีก็แบบเจ๊ก็พยายามศึกษาว่าถ้าเกิดฉันจะกลับบ้านฉันจะไปทางไหนดีนะคะเปิด Google Map ปุ๊บโอ้โหทางนี้20 นาทีถึงมันต้องดีแน่ๆเลยสรุปโอ้โห Google เจ๊โดน Google หลอกเพราะว่ามันมีทำทางรถไฟนะคะแล้วเจ๊ติดอยู่ตรงนั้นครึ่งชั่วโมงคือไม่ได้ขยับครึ่งชั่วโมงอ่ะมันแย่มากคือแบบไม่ได้ขยับครึ่งชั่วโมงคือแบบบ้าไปแล้วมึงจะบ้าเหรอคือแบบเฮ้ยผิดปกติมากๆพอดีค่ะคุณเป็นคนใครเป็นคนบ้านไกลสามารถมาทักทายกันได้นะคะใครเป็นคนบ้านไกลกรุงเทพหรือทำงานอยู่ไกลก็มาแนะนำมาพูดคุยกันได้นะคะมาพูดคุยกันได้เหนื่อยก็ขอส่งกำลังใจให้ชาวคนบ้านไกลนะคะแล้วแบบต่อให้ใกล้รถไฟฟ้าขอบคุณโดเนทสำหรับคุณโอซีนะคะ34 บาทค่ะคิดถึงขอบคุณมากๆค่ะคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะก็ต้องยอมรับเลยว่าแบบมันมีทั้งเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องที่เจ๊เข้าโรงพยาบาลไปเนาะแล้วก็เรื่องใหญ่บ้านติดกันเลยนะคะก็เลยอาจจะแบบจะนั่นหน่อยแต่ตอนนี้คิดว่าอะไรก็เข้าที่เข้าทางแล้วยกเว้นคือเจ๊ยังหาหูฟังตัวเองไม่เจอ อันนี้เจ๊เอาหูฟังที่ใช้งานไม่ได้ใช้ไลฟ์ปกติมานะคะเอาหูฟังที่แบบหามาใช้สำรองก่อนแต่คือแบบหาหูฟังตัวเองไม่เจอแต่จำได้ว่าเอามานะจำได้เอามาแต่คือตอนนี้คือกล่องเต็มบ้านไปหมดเลยนะคะกล่องเต็มบ้านมากแล้วคือแบบไม่อยากให้ขับตัวเลยถึงบ้านแล้วก็อาบน้ำนอนดีกว่าอะไรอย่างนั้นนะคะเนอะ
แย่แล้วไม่เคยคิดว่าจะแบบอยู่สบายๆมานับ10 20 30 60 70 ปีนะคะแต่ยังไงก็ไลฟ์ออนมันก็ต้องกระดุกกระดิกกันไปก็ยังโชคดีที่ไม่ได้ไกลมากหรือว่าไม่ได้ไปต้องเข้าช่วงเวลารัชอาวซึ่งเจเชื่อว่าถ้าเกิดเจต้องแบบไปพวกทำงาน8 โมงนะคะแล้วก็กลับบ้าน5 โมง 6 โมงก็คือคิดว่าจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะจะต้องค้างคืนที่ออฟฟิศอะไรอย่างนั้นนะคะขอบคุณสำหรับคำชมนะคะปกติมีคนจะบอกว่าเจ๊เสียงแหลมเปี้ยวจนหูผมจะระเบิดอะไรอย่างนั้นนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจริงๆอ่ะในออฟฟิศเจ๊อ่ะทุกคนบอกว่าเจ๊เสียงตอนรับโทรศัพท์อ่ะเป็นเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งมากจนไม่เชื่อเป็นเสียงเจ๊เว้ยนะคะก็คือตอนแรกที่แบบเคยคุยกับตอนตั้งโปรเจกต์ครั้งแรกๆเลยนะก็เคยคุยกับชชดแล้วชชดให้เป็นเสียงอย่างนี้ดีไหมเป็นเสียงเวอร์ชันรับโทรศัพท์ซึ่งชชดบอกว่าเจสามารถทำเสียงงั้นได้ตลอดเวลาไหมล่ะครับมันก็ได้แต่มันจะเหนื่อยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นแบบตัวชัดเป็นเสียงธรรมดาไม่ได้เป็นเสียงแบบเสียงไม่ได้เป็นเสียง2เขาว่าเสียง2ใช่เป็นเสียงธรรมดานี่คือเสียงธรรมดาของเจนะคะเกิดเวลารับโทรศัพท์ก็จะเป็นเสียง2บ้างอะไรบ้างซึ่งการใช้เสียง2ก็อาจจะใช้พลังงานมากกว่าปกติประมาณนั้นเป็นต้นถ้าเกิดเสียง2เจ๊ว่าเจ๊ก็เคยมีไลฟ์เสียง2อยู่บ้างนะคะต้องไปรื้ออันของเก่าๆเนาะแต่คือก็ต้องอาศัยการปรับตัวก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่บ้านไกลที่ทำงานนะคะแล้วก็บางทีพออยู่บ้านไกลปุ๊บนะเจ๊เคยได้ไปวิ่งเล่นคอนโดของคนแถวนี้นะคะแล้วโอ้โหอีกแล้วโอ้โหเราบ่อยมากทั้งกว้างเลยแล้วก็สะดวกมากเนื่องจากมันไม่ห่างจาก BTS แล้วซึ่งแบบโอ้โหชีวิตคอนโดติด BTS มันต้องเท่แน่ๆเลยอะไรอย่างนั้นนะคะซึ่งคือพอเขาไปรู้มาว่าถ้าเกิดเป็นไม่ใช่เป็น BTS หรือ MRT ช่วงรัชอาวก็ชิบหายพอกันนะคะไม่เสียดายว่าช่วงที่มีงานสัปดาห์หนังสือเนี่ยเจ๊กำลังย้ายบ้านอยู่ก็เลยไม่ได้ไปเลยแต่มีคนบอกว่าคนเยอะมากในตอนวันวีคสุดท้ายสุดท้ายที่เป็นวันเดียวกับ TGS นะคะก็คือคนเหมือนกับล้นสถานีเลยก็ต้องยอมรับว่าเป็นเพราะว่าคนเยอะด้วยนะคะแล้วก็ขบวนเรายังไม่เยอะเท่าไหร่ก็ด้วยเหตุผลอะไรก็ช่างมันเถอะแต่คือแบบคนเยอะจังเลยนะคะก็เคยแบบไปอโศกช่วงนั้นอยู่เหมือนกันซึ่งโอ้โหคนเยอะมากๆนะก็เดี๋ยวคงใช้เวลาสักพักในการปรับตัวนะคะแล้วก็อันนี้ถามหน่อยตอนนี้คือแบบภาพเพิ่มจอเจอไม่แหลกไม่อะไรใช่ไหมเพราะเนื่องจากเจ๊มีการปรับเอาพุตของสตรีมมิ่งเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะคนอื่นคอนโดติด BS ส่วนของบ้านป้าติดมนุษย์ป้าแล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งก็คือบ้านตรงข้ามเจคือเขาก็เลี้ยงหมานะคะเขาเลี้ยงหมาแต่ว่าโชคดีที่หมาเขาไม่ได้เห่ากลางคืนถ้าเกิดเห่ากลางคืนเจต้องแย่แน่ๆเลยนะคะนี่คือเห่าตอนเช้าเห่าตอนกลางวันอะไรอย่างนี้คนเยอะมากใช่ไหมเจเห็นจากในตัว Twitter อยู่โอ้โหคือแบบโอ้โหโหดสัตว์รัสเซียนะคะแต่ก็น่าดีใจไหมนะที่ MRT มันรับพวก Paywave ได้ซึ่งมันสะดวกมากคือไม่ต้องไปเติมเงินหรือว่าไม่ต้องไปซื้อตั๋วที่หน้าเคาน์เตอร์หรือไม่ต้องซื้อตั๋วที่จากตู้นะคะถ้าเกิดใครมีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตที่มีสัญลักษณ์ Paywave ก็คือสามารถเข้าสถานีได้เลยก็สะดวกไปอีกแบบแต่คนก็ยังเยอะอยู่ดีนะคะก็เสียดายที่มีการ์ตูนที่อยากซื้อเยอะเหมือนกันแต่น่าจะไปเก็บตกวันหลังนะคะตอนนี้แค่จัดหนังสือก็เต็มไปหมดแล้วโอ้โหแต่รู้สึกปกติบ้านเจ๊ด้วยความบ้านเก่าที่เป็นแบบเนื่องจากมันเป็นบ้านที่อายุหลายสิบปีมากๆแล้วมันแบบเป็นคนอยู่กันเยอะๆเนาะมันก็เลยจะมีความอีรุงตุงนางหน่อยนะคะแล้วตอนนี้คือเจ๊จะพยายามพอได้มาอยู่ที่นี่แล้วมันเป็นบ้านที่ก่อนที่จะมามันเป็นบ้านโล่งๆไงก็เลยหมายมั่นกับตัวเองว่าจะตั้งใจไม่ให้บ้านมันรกแต่เจ๊ว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเนื่องจากหลายคนบอกว่าโอ้โหการทำให้บ้านสะอาดง่ายนิดเดียวคือทิ้งทุกอย่างเลยแล้วก็มีแต่ของที่จำเป็นนะคะซึ่งของที่เจ๊รู้สึกแบบไอ้เหี้ยนี่ก็ทิ้งไม่ได้ไอ้นั่นก็ทิ้งไม่ได้ไอ้นี่ก็ทิ้งไม่ได้คือแบบมันสปาร์กจอยไปหมดนะคะแล้วก็บางอย่างคือแบบไอ้นี่ฉันอาจจะใช้ในอนาคตก็ได้นะเก็บไว้ก่อนดีกว่าหรือแบบถ้าเกิดบางอย่างคือถ้าเกิดฉันทิ้งตอนนี้ไปฉันจะต้องใช้พวกนี้แน่ๆเลยหลายๆอย่างนะคะ
ไม่ให้บ้านมารกเลยคือไม่มีอะไรเลยในชีวิตถูกต้องนะคะ คือทิ้งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนั้นนะคะ ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวอีกนิดนึงแต่คิดว่าก็น่าจะพอเข้าที่เข้าทางระดับหนึ่งแล้วอย่างน้อยคือมีที่นอนมีเน็ตหลักๆคือพอมีเน็ตปุ๊บก็สบายใจละมีเน็ตก็พอละนะคะวันนี้นะคะเข้าเรื่องเกมสักทีหนึ่งก็คือจะเป็น YS หรือว่า East นะคะ East ทำไมไม่เข้าเสียงไม่เข้ามาละนี่ทำไมเสียงไม่เข้าวะมาแล้วสุดท้ายน่าจะมาแล้วมาแล้วนะคะใครเคยเล่นมั่ง East Nordic นะคะซึ่งตอนแรกเจ๊ก็แบบชวนบอกว่านี่มันเป็นเกมแอคชั่นที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยตั้งแต่ในเกมพวก PSP PS Vita แล้วก็มีหลายภาคมากเลยนะคะแล้วคือ YS ทำไมถึงอ่านว่า East ได้มันน่าจะเหมือน RPG มากนะคะแต่ชวนบอกมันคือแอคชั่นก็ลองกันหน่อยแล้วกันนะ Easy those who not proficient action game บาลานซ์ hard nightmare inferno hellish enjoyment what is the hellish enjoyment ทำไมคนเราถึงชอบทรมานตัวเองกันนะทำไมคนเราถึงชอบทรมานตัวเองเข้าใจnightmareก็แย่แล้วนะเดี๋ยวขอ normal แล้วกันนะคะ enable floatingเสร็จในเกมนำไปนิดนึงนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะคุณลิลลี่มานี้แล้วกันเป็นแอคชั่น RPG นะคะที่ไม่ใช่ turn base เจ๊ชอบรูปปิด BGM ตลอดเวลาเลยAt the moment of birth, each of us is as free as a bird, ทุกคนก็ต่าง with not อิ a สระเป็นดั่ง single วิหก restraint tying us down. But with age come the varied shackles that bind, แต่ว่าพอเติบโต clipping ขึ้นมาก็ away มี at อะไร our ผูกมัด wings, นะคะ feather by feather. In time, we long for a return to the freedom we once knew. But the truth is, เราก็ห่างจากอิสระแต่แท้จริง we แล้ว can return to those days whenever we so choose. เราก็สามารถกลับไปช่วงเวลานั้นได้ถ้าเกิดเราเลือกได้นะคะจาก Norman Paradise Lost โอ้ภาพสวยจังผมลองเล่นแล้วเหงาภาคพื้นดำเนินการผ่านไม่ใช่พระเอกนางเอกจริงเหรอปกตินี่เป็นขโยงเลยสินะพอแก่แล้วอะไรก็ภาพสวยจังไปหมดเลยอะโอ้นกอ้วนปุกส์พาสเจอร์ไลเนอร์แอนดามัสนะคะ Is this weather perfect or what? เนี่ยภูมิอากาศดีมากเลย Fresh ocean breeze, the wide open sea. Smells like a new journey on our horizon. กลิ่นแห่งการเดินทางครั้งใหม่ I'm glad I took you up on your offer, Adel. อาโดนะคะพระเอกของ Being เรา stranded on Asteria for so long was really getting to me. อาดาคริสตินหนุ่มหน้ามอร์สวัสดีค่ะคุณมาติคิวเหนื่อยหน่อยนะคะ
กินไอเป็นฝรั่งแต่คนโปรเป็นชาวเกาะเจ๊ว่าคนโปรเป็นชาวเกาะนะแต่ว่าด้วยความที่มันอินเตอร์เนชั่นแนลหน่อยๆก็ต้องมีตอนนี้มีดับอิงอะเนาะเราต้องเป็นคนดีแน่นอนต้องบอกว่าดีใจที่ฉันชวนนายมาด้วยนะ I'm glad I asked you to come. โอ้ยฟูลบอยว่ะ Same. เหมือน This กัน has me even more pumped than all the way back when I first left my hometown. It's been a wild ride since then, but that doesn't make me any less grateful to you. ก็ออกจากบ้านจากเมือง I can เกิ hardly ดมา remember แต่ the ก็ไม่ last เสีย time ใจ I นะ felt คะ this chipper. Adel, Dogi. So this is where you two were. อ๋ออยู่นี่นี่เอง I never dared dream I'd get to see the actual ocean ไม่ in เคยคิดเลย person. ว่าจะกล้ามาดูมหาสมุทร Even ด้วยตัว now, เอง it's แบบเนี้ย difficult to believe a vessel this large is capable of floating แค่ upon ไม่น่า its เชื่อเลยนะว่า waves. เรือนี้มันจะสามารถอยู่บน What ทะเล manner of ได้ sorcery is this? นี่มันเป็นพลังวิเศษแบบไหน I กัน guess แน่ this is เนี่ย all one big culture shock for someone born and raised on East. อันนี้ก็จะเป็นเขาจะชอบคนที่เกิด Dr. แล้วก็ Flair เติบ here is โต even ที่อีส giddier นะ than me. That I am. In my view, being on the surface instead of above it is a miracle in itself. To say nothing of the unprecedented chance it's given me to search for the original strain of Selcetin flower. Selcetin flower. เซลเซเทนฟลาว That's เวอ the ร์ดอก name ไม้ of อะไร a type เนี่ย of medicinal herb, right? เป็นชื่อ It's สมุน native ไพร to งั้น the เหรอ great forest on the Gallia Hispani border or เป็ something. นอยู่ที่ป่า Indeed it ทำไม่ is. ทัน I couldn't very well rest on my heels after hearing that's where you two were headed. The prospect of seeing it in its natural habitat was ample reason to climb aboard. Your get up and go could put even Adel to shame. But be sure to mind your health, okay? ก็คอยดูแลตัวเอง At อย่า the ฟื้น rate ตัว you're นะ going, you'll end up fainting in sheer bliss the second you stumble onto those flowers. มันก็จะไปหาสมุนไพรกันนะคะ Well, frankly speaking, that scenario is all but guaranteed. Well, we won't be arriving in Salsetta for a long while yet. Might as well kick back a bit and enjoy the ride for now, don't you think? ภาษาอังกฤษเพียบเลย น่าจะเปลี่ยนภาษาญี่ปุ่นแฮะแต่เอาเถอะให้ทุกคนเข้าใจกันนะคะ กดปิดพูดคุย สวัสดีเหมือนก็จะมีพายุอยู่นะคะ กระโดดยังไม่ได้อะต้องรอให้ต่อสู้ได้ก่อนละมั้งนะคะเอาขึ้นยังไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็น NPC นะคะเดี๋ยวดูสิใครอ่ะอ๋อเป็นลูกเรือนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกัปตันขอน่าจะเป็นโอกาสดีที่พูดอะไรกับกัปตันสักหน่อยนะก็ต้องพูดเลยเนาะ Ah, a passenger. สวัสดีครับผู้โด Having ย a สาร pleasant voyage, I hope. การเดินทางเป็นยังไงบ้างครับ You appear to be a seasoned traveler for a boy your age. ก็แบบเป็นนักเดินทางอะเนาะก็ไม่ขนาดนั้นหรอก Is that right? Ow, My wait for why, apologies for huh? presuming then. If this is your first time in the area, นี่มาครั้ you งแรก won't เหรอ want to miss the extraordinary sights we have coming up shortly. ก็คือไม่อยากให้พลาดภาพวิวทิวทัศน์ที่จะสุดยอดที่จะมาเห็นเร็วๆนี้เลยนะ ภาพอะไรอ่ะ Oh, what's that over ตร there? งนั้นมันอะไรกันน่ะ Mountains? ภูเขาเหรอ No, wait. ไม่ใช่ I think those are นั่นมัน islands. เกาะ Attention all passengers. ตุ้ง attention please ผู้โดยสารทุกคน อ้าว แล้วใครขับเรือ I am your captain, นี่กัปตัน Victor นะคะ LaSalle. วิกเตอร์ลาซาร์ Allow me to express my gratitude to you for sailing with us on the Adamas วัน today. นี้ขอมาพูดความรู้สึกที่ได้ให้ทุกคนได้มาล่องเรืออดามัสในวันนี้นะครับ If you look to our left-hand ถ้า side, เกิดอยู่ทางซ้ายมือ you'll find Obelia Gulf, จะเห็นแหลม famous โอเบ for its เลีย sprawling archipelago. เป็นที่โด่งดังมาก อ่าวสิ หรือแหลมนะ ต้องอ่าวเพราะถ้าเกิดแหลมก็เป็นนิชูล่าอยู่เนอะอ่าวนะคะ อ่าว โอ้โอเบเลกัฟนะคะ
This current bout of clear weather lets us see the myriad patches of land, อากาศดี both ก็เลยมอง large เห็น and นะคะ small, that populate these waters. ที่ทั้งใหญ่ทั้งเล็ก It will be quite some time yet before the ship arrives at our destination in ยังคงมี Celsa. เวลาที่จะถึงก่อน So ถึงจุด until หมาย then, we invite you to bask in this scenic tapestry of blue ก็เลย seas ขอให้ช่วย and ให้เชิญ beauteous ดูวิว islands. ทิวทัศน์ก่อนที่จะถึงจุดหมายนะคะปะจีชัวร์มีเรื่องแน่นอนกระซิบอย่างนี้สวัสดีค่ะคุณช้างอาย Understood. เข้าใจแล้ว Let's make haste. รีบเร็วเข้าเถอะเกิดอะไรขึ้นนะปีศาจมอนสเตอร์ My word! ว้าว What a magnificent ซึ่ง sight! เป็นภาพที่จุดอลังการเหลือเกิน Belia Gulf, huh? เอาโอบิเลียกันเหรอ Doesn't disappoint. โอ้โหไม่น่าผิดหวังเลยนะเนี่ยเอ๊ะ That reminds me, Adel. มันทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่างเลยอาโด You said you were looking for a Western archipelago before you came to Asteria, right? แล้วก็ในตามหาอเพลิโกมันคืออะไรคะตะวันตกเลยมาที่เอสซีเรียนะคะ There any chance this might be? ไอ้นี่อาจจะเป็นสิ่งนั้นก็ได้นะ Whoa! โอ้ A little close for comfort, don't you think? ไกลไปหรือเปล่าเนี่ย How's a guy supposed to take in the sights like this? มีจะให้ดูใกล้ๆขนาดนี้เลยเหรออืม Hey, แปลกๆแล้ว Adel. อาโดนั่นไงโจรสลัดโจรสลัดแน่นอนฉันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดให้ได้เลยอริตะเกโนอยู่ไม่วอคาคิโอ้ Men, prepare to hunt. เตรียมตัวล่าได้ Behold thy foes with steady hearts. Fear not thy fate, for life and death are the deities to decide. Those who fall with valor shall be ushered into their divine kingdom. คำพูดปลุกใจคำพูดปลุกใจอุ้ยใส่หน้ากาก Now, shout forth the name of our God! จงส่งเสียงเรียกพระเจ้าของเราว้าโดนโอ้โห เฮ้ย ออกแบบมาดีนะแบบ มันต้องเป็น นี่มัน It can't มันเป็นไม่ได้นะปะโจรสลัด โอ้ So he did hire mercenaries. เฮ้ย Shield wall! มันจ้างพวกทหารรับจ้างได้เหรอ เตรียมโล่ไอ้ Charge! บุกเข้าไป Stay behind us, Doc. อยู่ข้างหลังเราไว้หมอ Right. โอเค Thank you. ขอบคุณจ้า Oh? โอ้ You another one of อย่า them ไปหารับจ้างอีกคนนึงได้เหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมานะคะ คุณคุมาเฮน Bit on the puny side, ain't he? มานี่น้องมา Sure you know which way to hold that thing, little fella? ไอ้น้องรู้จักวิธีจับดาบด้วยเหรอ What a joke. The big lug behind him would be more worth our time. ไอ้ตัวข้างหลังก็น่าสู้กว่าอีกเฮ้ยฉันไม่ใช่ทหารรับจ้างหรอกนะ ทำไมพวกแกถึงโจมตีเรือลำนี้ Why else do you think? Everybody's got to make a living one way or another. จะมีอย่างอื่นได้ยังไงเราก็ต้องทำมาหากินนะน้อง Enough chit-chat. ไม่ต้องคุยกันแล้ว Let's make this quick. จัดการมันเลยดีกว่า กด X นะคะ normal attack R3 เพื่อล็อก กระจอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าลงโอ้โหอะไรกันเนี่ย How's that? What a joke. easy ยินดีต้อนรับกลับมานะคะDamn บ้า it. เอ้ย Rotten punk. You're in for it now. เก็บเสร็จแน่ You bumbling louts! จงยิงเอา How long does it take to handle one sellsword trying to play bodyguard? จะใช้เวลานานแค่ไหนที่ให้แบบพวกเด็กที่เล่นเป็นบริการอย่างนี้นะเฮ้ย Our fault, ma'am. พ่อ The จ้า kid's a lot tougher than he ไอ้ looks. นี่มันเก่งกว่าที่เขียนอีกนะ Oh, really? จริงเหรอฮะนางเอก Fine เหรอ then. เอา I'll ดิ take care of him ฉั myself. นจัดการเขาเอง R2 ประกาศนะคะ L1 เพื่อหลบ R2 กาดโอเค Done saying your prayers? ก
ขออีกทีนึงเอ้า Pretty skilled. เจ๊กาดไม่เห็นจะกาดได้เลยโอ้อย่าขี้โกงสิ Here it comes. ไอ้นี่ก็เป็นกองเชียร์ทำไมไม่มาลุมเจ๊อะ Whole lot of fuss for one small fry. โอ้โหนี่เอาจริงอะเนี่ย Try not to lose that red head of yours, kid. อย่าแพ้หัวแดงแล้วนะ Princess, เจ้าหญิง I must ask that you stand down. That boy appears to be no more than a passenger. ก็ให้พอดีกว่าไอเด็กคนนี้มันก็แค่เหมือนกับเป็นแค่ผู้โดยสารธรรมดานั่นแหละ What? ว่าไงนะ We have already apprehended the captain. เราจับกัปตันเรียบร้อย Right แล้ว this way. มาทางนี้เลย อดสู้เลยหน่อยเนี่ยเอ้าจบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ So those are pirates. This is my first time encountering them in the flesh. นั่นเหรอโจรสลัดที่เพิ่งเคยเห็นแบบตัวเป็นๆเลยนะเนี่ย Oh boy, we're in a real jam now. เราชิบหายแล้วแหละ Captain Victor LaSalle. กัปตันวิกเตอร์ลาซอล I thought we had an agreement. ฉันคิดพวกเรามีข้อตกลงกัน There's อยู่ a นะ toll for sailing these waters. And you promised never to skip out on it again. เนี่ยตรงมันมีค่าผ่านทางไหนบอกว่าจะไม่ moment. เดี๋ยว This ก่อน is the last time. นี่เป็นครั้ง I สุดท้าย swear. แล้วฉันสาบาน Whatever you do, just let me live. ฉันมีชีวิตอยู่ต่อไป We เถ both อะ already know how this goes. ก็รู้ก็เหลือไม่ใช่เหรอฉัน Any ยังไง room you had to parley was forfeit the minute you put those mercenaries on your payroll. ไม่จ่ายค่าผ่านทางนะคะแต่เอาตังค์ไปจ่ายทหารรับจ้างแทน Stay your hand, boy. อยู่นิ่งๆไอ้น้อง Those are no mere pirates. ไอ้นั่นเป็นโจรสลัดที่ไร้ They're จิต the ใจ Porta Sea Force. เป็นพวกกองกำลังเบาอ้าตายเลยเหรอ เฮ้ย ฆ่ากันเลยเหรอ Falcon Present อ๋อมา โอ้โห โห ฆ่ากันอย่างนี้เลยเหรอตกใจมาก ไม่แค่กับตันตายให้กับตันตายนะคะ ไม่น่าจบง่ายๆแค่นี้หรอกมั้งแต่กับตันจริงไม่ตายก็เลยจะแค่แบบ อาจจะแค่บัวขาดอะไรอย่างนั้นนอร์ดิกนะคะตีออกแนวนอสหน่อยหรือเป็นพวกยุโรปเหนือนะคะจะโจรสลัดเข้าท่าอย่างนี้ได้เลยเหรอแค่หัวกับตัวเองกันโอ้ยแผลตื้นๆแผลตื้นเอาน้ำลายเลียๆก็หายนี่คือตัวละครที่น่าจะได้มาเป็นเพื่อนร่วมทางเราแน่เลยโอ้หนุ่มแว่นเชี่ยมีพ่อมีแม่เหรอเนี่ยหรือแค่เจ้านายนางพยาบาลน่าจะเป็นปะโอ้ใช้ได้อยู่โง่เฮงอย่างนี้แอบรักเขาไม่บอกเขาอะสิหอยสังนะคะนี่ก็ชายหอยสังกำลังตายหาแล้วก็จบเลยเหรอตลกอ่ะปกติต้องแบบนี่เหมือนกับว่าแค่เคลียร์ค่าผ่านทางแล้วก็แบบปล่อยคนอื่นที่เหลืออย่างนี้เลยเหรอแปลกๆแล้วกัปตันล่ะมีแต่ความงงงงวย Raspberry Inn ลงเตรียมนะคะลงเตรียม
านอะตอนที่ chapter 1 Woof, I'm stuffed. หิวข้าวแล้ว Guess good eats are a given when you set up town by the ocean. กิน The ข้าว stuff you get further inland just doesn't compare to fresh seafood. อาหารติดไอ้พวกอาหารอย่างนี้ต้องอาหารทะเล That aside, it would seem we're going to be stranded here for the time being. Yeah. Who'd have guessed the Adamas was cruising through these waters อ๋อ illegally? ไม่มีใครรู้เลยนะว่าแบบอดามัสก็คือเรือนั่นน่ะล่องเรือโดยผิดกฎใครว่าผิดกฎการเดินเรือแล้วกันนะคะ Obviously, the captain already paid the ultimate price for that. ก็คือกัปตันเนี่ยก็ได้จ่าย ประมาณนั้นจ่ายแบบค่าใช้คำว่าอะไรดีคืออยู่มันนึกคำไม่ออกค่ะ But I hear they're even seizing his ship as compensation for all those unpaid tolls. It leads me to wonder what the story is behind this Balta Sea Force. แล้วมันเรื่องเบื้องหลังของ Balta Sea Force คืออะไรกันแน่ To นะ their credit, they did let Adel loose after determining he was merely a passenger. Doesn't make those lugs any less high and mighty, though. If they look like pirates and plunder like pirates, นะคะ ก็เป็นปริศนาอยู่ Like Normans, you mean? เหมือนกับเราแม่ล่ะคะ Normans, you say? นอร์แมนงั้นเหรอ They are lawless people from the north with incredible seafaring know-how. ผู้คนที่มาจากที่เหนือนะคะ แล้วก็แบบสามารถรู้เกี่ยวกับเรื่องการล่องเรือได้ดีมาก Word is, they've looted their way not just here, but across the entire North Sea. แล้วก็แบบเที่ยวปล้นไม่ใช่แค่ที่นี่นะ แต่ว่าไปทั้งทั่วทะเลเหนือเลยล่ะ Raiding towns, pillaging churches, kidnapping innocents. None of it is beneath a Norman. บุกเมืองทำร้ายโบสถ์แล้วก็ลักพาตัวคนบริสุทธิ์ โอ้โห นี่เป็นคนไม่ค่อยดีเลยนี่นะ And the Balta Sea Force makes up just one faction among them. แต่พวก Balta Sea Force ได้แต่เก่าไปนะ sounds like your typical pirates to me. How do they get away with it? แล้วอยู่กันยังไงเนี่ย I was given to understand that the entire region of Glia fell under Roman imperial control. Rumor has it that not even the Empire would dare to defy the Sea Force. โอ้ยขนาดจักรวรรดิก็คือยังไม่สักแบบไม่กล้าที่จะมาต่อกรกับพวกกองกำลังทางทะเลเลยนะคะ The Normans have had an iron-fisted grip on Obelia Gulf for ages now. พวกนอร์แมนเนี่ยก็คือแบบคอยดูแลพวกตรงอ่าวเบเลียเนี่ยมาเป็นระยะเวลานานแล้ว Some say that it spares us from suffering under Roman rule, but they don't speak for everybody. บางคนก็บอกว่าพวกเขาแบบเก็บไว้ Hey, did you hear about what happened to the Adamas? ได้ยินไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับอดามัสอ่ะ I did. Captain LaSalle was treading a dangerous line. He simply reaped what he sowed, if you ask me. ก็ได้ยินอยู่เหมือนกันก็กัปตันก็เจอก็โดนดีไปเลยนะเขาก็ทำตัวเขาเองเลยนะ Won't argue with that. Still, it's hard not to feel for the guy. ก็เถียงไม่ออกนะแต่คือก็ก็น่าเห็นใจอยู่หรอกนะ Those pirates had no right to waltz in like they own these waters and demand a toll. ไอ้เจ้าพวกโจรสลัดพวกนั้นน่ะมันได้มีสิทธิ์ที่ทำอะไรตามใจแล้วมาเก็บค่าผ่านทางอะไรอย่างนี้ Why should any of us have to play along with their made-up? แล้วทำไมพวกเราต้องทำตามพวกมันด้วยล่ะ Shush! ชู I can sympathize, but that sort of talk is best kept to yourself. ไอ้ที่พูดอะเก็บไว้กับตัวเองดีกว่านะ Oh, what did I do to deserve being born in Karnak of all places? ทำไมฉันต้องเกิดมาที่คานักด้วยล่ะเนี่ย I see what you mean. Doesn't sound like they get the warmest reception around here. ก็นี่ก็อย่างที่คือที่นี่แบบไม่ใช่ที่อบอุ่นสักเท่าไหร่หรอกนะ As would be the case in any town, though this one does seem to have its fair share of hardships. ก็ในเมืองไหนก็มีเรื่องลำบากกันหมดเลยนะ น้องจ๋าก็คิดว่าน่าจะต้องมีทำอะไรเยอะแยะเลยล่ะ It does have its charms, yes. The bevy of islands we saw from the ship, for instance, were absolutely breathtaking. แต่ว่าความสวยงามของเกาะนี้นะมันสวยมากๆเลยล่ะ Oh, yes, that's true.
we locals are so used to the view that it often slips our minds. ก็แบบไปดูเหมือนกัน That reminds me, Missy. จะว่าไป These islands wouldn't happen to come with any unusual myths or lore, would they? แล้วไอ้เกาะนี้ยังมีพวกตำนานอะไรบ้างหรือเปล่า Our little group's got a special interest in that sort of thing. เพราะกลุ่มพวกเราสนใจพวกเกี่ยวกับตำนานอะไรอย่างนี้อยู่ Is that your reason for traveling, maybe? อันนี้เป็นสาเหตุที่นี่เป็นเหตุผลที่คุณเดินทางเหรอคะ I can't guarantee there's anything that'll live up to your expectations, but ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเรื่องนี้จะถูกใจพวกคุณกันหรือเปล่า let's see. ก็ประมาณว่า Aha! If it's run-of-the-mill folktales you're after, I have just the one. ถ้าเกิดตามหาเกี่ยวกับพวกตำนานเรื่องเล่านี้ก็มีอยู่เรื่องนึงนะ Really now? ไหน Do share. เหล่าสิ Well, legends tell of what's known as the Sea King's Throne. ที่ตำนานเล่าขานกันก็คือบัลลังก์ราชันมหาสมุทรบัลลังก์ราชันสมุทรละกันนะคะ The throne is said to be hidden away on one of the islands here in Obelia Gulf. เขาว่าบัลลังก์เนี่ยถูกซ่อนเอาไว้อยู่ในเกาะใดเกาะหนึ่งในอ่าวโอเบเลียนะคะ Supposedly, whoever finds and sits upon it will have their wishes granted. ถ้าเกิดใครสามารถนั่งบนบัลลังก์นั้นได้ก็คือความปรารถนาก็จะเป็นจริง Oh, that's some juicy เดี๋ยว stuff. ฟังดูดีเลยจ้าอีหนู How about it, Adel? This do anything เป็น for ไง you? บ้างอาโดโอเคไหมไม่รู้อ่ะเราต้องไปดู That's the spirit. อย่าง We นี้ got สิ plenty of time to kill, so what the hey? ต้องมีเวลาอีกต้องเยอะเนี่ยเอาไหม Hold on a moment. It really is just a มันเป็น story. แค่นิทานนะคะคุณพี่ Oh, what's the harm? โอ้ยไม่เห็นเป็นไรเลย Let them chase their dreams. That's what being young is all ปล่อยพวก about. เขาไล่ตามความฝันนี่แหละ สิ่งที่เรียกว่าวัยรุ่น Heck, back when I was their age, ตอนที่ฉันยังหนุ่มมันนะ Forgive him. He's had a few ales too many, it seems. ปล่อยเขาไปเถอะนะเขาอาจจะดื่มเยอะไปนิดนึง To say that throne really exists, though. What would you wish for, Rosalind? ถ้าเกิดบัลลังก์นั้นมีจริงอ่ะโรสลินเธอจะขอพรว่าอะไรล่ะ Huh? เอ๊ะ Me? ฉันเหรอคะ Well, for our humble little business to prosper, of course. What else? ก็ขอให้ธุรกิจเล็กๆของเราได้เจริญรุ่งเรืองแล้วกันนะคะ brings a tear to my eye, it does. โหฟังเลยน้ำตาจิไหล Renee must be proud. It's easy to see why you're Rooseveri's poster girl. เรเน่ต้องภูมิใจแน่ๆเลยที่เห็นเธอแบบในฐานะที่เป็นเด็กเชียร์แขกของที่รูสเวอรี่แห่งนี้นะ Makes me want to spend 3 days and nights drinking this tavern down to its last อยาก drop. จะทำให้แบบรู้สึกอยากจะเปย์อยู่ที่นี่3 วัน 3 คืนเลยล่ะ And I do it all with a smile. The more they rake in the cash, the happier Rosalind gets. เนี่ยแฮปปี้ที่จะเปย์นะคะยิ่งจ่ายเยอะเท่าไหร่น้องก็จะยิ่งยิ้มเยอะเท่านั้นใช่ค่ะเงิน How โอ้ sweet. ดีใจจังเลยค่ะ I think you've had quite enough for one day. วันนี้นายน่าจะดื่มเยอะไปแล้วนะ Our apologies for bothering you, gentlemen. ขอโทษด้วยนะที่ไปรบกวนเราสุภาพบุรุษทั้งหลาย Nah, it's all ไม่ good. เป็นไรจ้า Like they mentioned, my name is Rosalind. I'm the daughter of the owners. ชื่อโรซาลินค่ะเป็นลูกสาวของเจ้าของที่นี่ The 3 of you are going to be lodging with us tonight, right? แล้วทั้ง3 คนจะพักที่นี่ใช่ไหมคะ If you have any issues during your stay, anything at all, just let me know. ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรระหว่างที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็บอกได้เลยนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณละกัน Of course. Always happy to be of service. พวกคำถามคำตอบนี่จะมีผลกับความสัมพันธ์ตัวละครไหม Well, นะ I'd better get back to work. ทำงานก่อนละ Relax and unwind as long as you need. ตามสบายนะคะ Such a capable young lady. เก่งนะเนี่ย Reminds me of Lilia back home. นึกถึงนิเลียที่บ้านเลย By the way, Adel, จะว่าไปอดอ I know this Sea King's throne is a big deal and all, but we got some other things to take care of first if we're sticking around. ก็เข้าใจนะไอ้บัลลังก์ราชันสมุทรเนี่ยมันน่าสนใจแต่ตอนนี้เรามีเรื่องที่ต้องทำก่อนใช่ไหม The travel funds we scrounged up were only enough to get us to Salsetta. ต้องหาเงินเดินทาง Quite right. ก็จริง With that in mind, I plan to pay the local clinic a visit. ก็เลยตั้งใจว่าจะไปดูคลินิกท้องถิ่นแถวนี้หน่อย Upon our arrival, I noticed a flyer that said they were recruiting medical practitioners. อาจจะหาแบบ
อยากได้แรงงานเรื่องสายการแพทย์อะไรอย่างนี้ Well, ain't that convenient? Doesn't really solve the issue for us two, though. โอ้ยดีจังเลยเนอะ Are you youngsters in need of work? อยากหางานเหรอ Yeah. ใช่ Got any ใช่ leads? ใช่ Well, both the harbor and the town militia are hiring at the moment. ก็ตอนนี้ที่ท่าเรือแล้วก็ในกองทหารของในเมืองเนี่ยกำลังรับจ้างคนอยู่นะ The docks are always short on labor. I'm certain a brawny fellow such as yourself would be a welcome addition. ตอนนี้ที่ท่าเรือคือแบบขาดคนตลอดเลยอยากได้คนอยู่เหมือนกัน And the red-haired lad is a swordsman, no? The militia's been on the hunt for temporary recruits, I believe. แล้วก็เด็กหัวแดงเป็นนักดาบใช่ไหมกองทัพเขากำลังหาคนที่เป็นหน่วยล่าชั่วคราวอยู่อะไรอย่างนี้นะ No อ๋อกำลัง joke? ตามหาแรง That's งานชั่วคราวอ great. ยู่ Thanks for the tip. thank you Seems we have a few promising candidates. ก็ได้ก็ได้ Sure นะ do. Let's get out there and follow up on them once we're done taking a load off. ไปเก็บของให้เรียบร้อยแล้วไปหางานกันอีกคุกเมนนะคะ มีแต่ของโง่ๆมีซับสแตทด้วยแฮะสแตทเยอะจัง ไม่มีอะไรเลยคีย์ไอเทมมีวอลแมปด้วยแฮะ journal นะคะเขาเป็นพวกไอ้นั่นอ๋อ ผู้คนนะคะ traveler นักเดินทางด็อกกี้อ๋อ นี่ไงมีค่า affinity สิอ๋อคุยกับคนได้ปะเดี๋ยวไปกอง Alright, you two. นายสองคน This is where we split up for ก็ now. เดี๋ยวแยกตัวนี้ก่อนแย่งก่อนแล้วกันเนาะ Indeed. โอเค I'll be heading to the local ก็เดี๋ยว clinic. ไปที่คลินิกพื้นที่ก่อน I may just take a look around town as แล้ว well, ก็เดินดูเมือง seeing ด้ as วย we're extending our stay. Let's aim to meet back up around dinner time งั้น then. เดี๋ยวไว้เจอกันตอนมื้อเย็นแล้วกันเนาะ Adel, I'm guessing you're also gonna. แล้วก็นายก็คงจะ Me. ฮะ Seek me. ตามหาฉันสิ Adel? อะโด You good? เอานายโอเคไหม ฉันได้ยินเสียงแปลกๆแหละ A voice? เสียงกันเหรอ I didn't hear ไม่ได้ anything. ยินอะไรเล You ย sure it wasn't just your คิดไป imagination? เองหรือเปล่า There's no shortage of noises out here. Perhaps you mistook one for somebody speaking to อาจ you. จะฟังอาจจะแบบเผลอไปฟังใครพูดอยู่ก็ได้ Anyway, Uh-huh. back to what I was saying. It's Baka time to start makulang scoping daw. this place out. ป่ะ You probably plan to wander the streets a bit yourself before checking in with the militia. แต่จะเดิน Huh. เล่นก่อนที่จะไปกองกำลังสิ Catch นะ you both later then. ไปเจอกันละกัน อ๋อ กระโดดไม่ได้กระโดดได้แฮะ ใช้โอกระโดดสูงมากเลยเนี่ยดีจังเลยมีมาร์กิ้งด้วย อ้าวทะลุไปไม่ได้ ก็เดี๋ยวเปิดแมปหน่อยแล้วกันนะคะมันเป็นโบสถ์เลยเนี่ยจะไปไม่ได้ละนี่เด็กๆก็อยากจะนั่งบัลลังก์ทะเลนะคะ โอ้ลานเมือง อ๋อ ทิกเกอร์เลยแฮะ The quality of these Spanish leather goods is on a whole other level. ต้องบอกเลยนะว่าคุณภาพของหนังไอสินค้าหนังของอิสปานิชอะมันเจ๋งเลยล่ะ One might say the same of Obelian seafood. Rich flavors, firm to the touch,
It is simply unparalleled. อาหารทะเลของโอเบเลียนนะก็ดีเหมือนกันนะ rich รสชาติแบบจิ้มจ้วน Rome and Hispania may be at เกลียดความ odds อิตาลี right มาก now, เลย but I believe our transaction today has proved mutually beneficial. บอกว่าการแลกเปลี่ยนวันนี้ก็น่าจะไปได้ดีนะ To be perfectly honest, our middleman here deserves all the credit for making this deal happen. อันใดๆก็ต้องยกให้กับคนกลางนะคะที่ทำให้การแลกเปลี่ยนนี้สำเร็จ That attire is here. Well spotted. I am indeed a Norman. ฉันเป็นนอร์แมนจ้ะ However, I find that being a tradesman suits me far better than waving an axe about. เราคิดว่าเป็นพ่อค้าเนี่ยน่าจะเหมาะกว่าไปใช้ขวานฟันแล้วนะ That's good to อัน know. นี้แหละที่รู้ They say Normans are first-class mariners. No doubt their expertise slots in perfectly with mercantile work. เขาบอกพวกนอร์แมนเนี่ยเป็นพวกคนทะเลระดับชั้นหนึ่งเลยล่ะไม่คิดเลยแบบฉันทำเกี่ยวกับพวกนี้ได้ I'm นะคะ flattered to hear you say so. It's thanks to the Balta Sea Force that we're still able to do business like this during wartime. ก็ต้องขอบคุณพวกกองกำลังเบลท่านะที่ทำให้สามารถทำธุรกิจได้ในช่วงเวลาสงครามแบบนี้ They're the ones who make sure ships from both sides can travel these waters safely. อ๋อเป็นคนที่ทำให้การเดินทางระหว่างสองฝั่งปลอดภัยนะคะก็อาจจะมีข้อดีอยู่บ้างก็ได้นะ Not having those persnickety Roman officials around to stick their oars in has been heaven sent for us as well. I very much look forward to your continued patronage. You and me both, pal. And น่าจะเป็น let's การเก็บข้อ not มูลเกี่ยว forget กับ to เบล keep ต้า our นะ friends คะ from the Sea Force in the loop, too. On a separate note, Romes, the militia recently informed me that an incident has blocked the highway out of town. พวกกองกำลังบอกว่ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้แบบปิดทางเข้าไปที่ทางถนนออกไปจากเมือง Correct me if I'm wrong, but don't you have an important negotiation to attend in that direction? ไม่มีที่จะแบบไปเจรจาเลยเหรอว่าแบบจะสามารถทำให้แก้ไขเรื่องนี้ได้นะ Well, word gets around fast. เรื่องมันไปเร็วมากเลยนะเนี่ย It's nothing I'm not aware of. In fact, I've already asked the militia for an update on the situation. ยังไงก็ไปถามพวกกองกำลังแล้วแหละว่าอะไรสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง Shouldn't be long before they report back. คิดว่าไม่น่าอีกไม่นานเดี๋ยวก็น่าจะรายงานกลับมานะแสดงว่าตอนนี้เรายังออกเมืองไม่ได้นะคะเพราะว่ามีอะไรบางอย่างปิดอยู่ก็พวกนอร์แมนก็คงมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะเดี๋ยวขอเดินเล่นก่อนมันต้องมีอะไรสิไม่งั้นจะไม่มีช่องนี้หรอก Let's not go this way. นี่ไงตอนนี้ทางถูกปิดอยู่นะคะน่าจะเป็นเรื่องอีเวนต์บล็อกอยู่ไปต่อทางนี้มีที่ท่าเรือนะคะคาแนกพอร์ตลงทะเลฟืด You there? นายคนนั้นน่ะหัวแดงคนนั้นน่ะจีบเราเหรอ Well, here's an unfamiliar face. หน้าไม่คุ้นเล You ย must be one of the passengers from the Adamas. เป็นผู้โดยสารมาจากเรืออดามัสเลยสิ Is everything all right? ทุกอย่างโอเค They ไหม didn't hurt you, did they? เขาไม่ได้ทำร้ายเธอใช่ไหมจ๊ะ Sorry for calling to you out of nowhere like that. เขาขอโทษนะที่เรียกอยู่ๆเรียกแบบนี้ We each have a child about the same age as you, so our motherly instincts kicked in. คือแบบพวกเราก็มีลูกนะคะที่แบบอายุประมาณเธอความสัญชาตญาณของเป็นแม่ก็เลยแบบพลุ่งพล่านออกมา Honestly, who do those Balta hooligans think they are? Wreaking havoc left, right, and center. หน่อยในพวกหัวรุนแรงวอลิต้านี่คิดว่าเป็นใครกันนะทำนู่นทำนี่ทำนั่นแบบนั้น They impose an exorbitant toll on every vessel crossing Obelia Gulf and plunder anyone who flouts it. พวกนั้นนะไปไถ่เงินเรียกเก็บค่าผ่านทางเรือทุกลำที่ผ่านโอเบเลียนะแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่จ่ายก็จะโดนดีละ Some ships, like the Adamas, will try and make their way through without drawing attention. เรือบางลำอย่างอดามาสนะก็พยายามผ่าน
ไออ่าวแห่งนี้แบบไม่ต้องแบบให้มันให้แบบไม่ต้องให้พวกนั้นรู้ตัว But when they're found out, they wind up like Captain LaSalle. แต่ถ้าเกิดพวกนั้นรู้เข้านะก็จบลงแบบกับตาลาซาวแหละก็น่าสงสารที่เกิดขึ้นทำไมไม่มีใครต่อสู้กลับล่ะ Because ships that do pay the toll get escorted to safety by the Balta Sea Force themselves. ก็เรือที่จ่ายได้รับการดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ก็การดูแลอย่างปลอดภัยก็คือโดยกองกำลังเบลต้าเองนะสิ In that sense, they do their part to maintain order throughout the Gulf, which is why the Roman Empire turns a blind eye. อ๋อก็คือในทางกลับก็คือแบบว่าคอยดูแลความเป็นอยู่ผู้คนในอ่าวนะคะก็เลยทำให้พวกจักรวรรดิโรมูนก็เธอทำแบบติดตาข้างหนึ่งไปWhen all is said and done, as long as we live here, those brigands' word is law. ก็ตราบใดที่อะไรๆมันก็ลงตัวก็ถือว่าทุกคนก็วินวินที่ไม่ใช่ผู้ชาวบ้านแล้วนะ There are far fewer instances of pillaging than before now. So we can only assume this is for the best. ก็เนี่ยแหละก็คงเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุดแล้วละมั้ง Still, it would be nice if our mayor could put his foot down every once in a while. I pity the man. Having to deal with our complaints and the Sea Force's demands has him between a rock and a hard place. ท่านนายกของที่นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยท่านเทศมน Well, ตรี that's what he signed up for when he took on the job. Anyway, you just be sure to stay out of their line of fire. ก็ระวังตัวอย่าไปเจอปัญหาเขาได้หนูโดดน้ำไปได้ถึงไหนเนี่ยเอาสุดทางแค่นี้นะคะโอเคเดี๋ยวไปทิกเกอร์อีเวนต์ต่อก่อนที่นิวที่ไหนอ๋อกองกำลังนะคะกำลังมีอะไรแปลกอยู่ด้วยได้วันละ600ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เงินเดือน Oh, you got a job for us? หางานเหรอ Huh? Wait a second. เดี๋ยวก่อนนะ Don't tell me. You're here to sign up for the militia, right? อย่าบอกนะนายมาสมัครกองกำลังอ่ะ Never seen you around ไม่เห็น before. หน้ามาก่อน But I think we're about the same age. คิดว่านายอายุพอๆกันนะพวกเราเนี่ย The name's Gren. ชื่อเกรนนายล่ะแนะนำตัวเองนะคะ Adol, huh? อาดองนั่นเหรอ Man, oh man, you've just gotta enlist. We could really use a guy like you. มา Wait, what's with the long face? ไอ้นี่มันทำไมทำหน้าแปลกๆล่ะคือแบบเงินเดือนมันน้อยอ่ะ Is that a deal breaker? อันนี้คือจะแบบไม่ไปต่อสินะ It did used to be slightly better for what it's worth. มันเป็นของก็เคยดีกว่านี้นะ But the mayor slashed our budget in order to keep the militia from being overfunded. แต่ว่าท่านเทศมนตรีได้ตัดงบพวกเราออกบอกว่าพวกเราใช้งบเยอะ When the Balta Sea Force says jump, he asks, how high? It's pathetic enough to drive you to tears. ตอนที่แต่พอบาติซี่บอกว่าให้ทำอะไรว่าก็ทำแล้วนะชิก็ยังไงก็ต้องเข้าร่วมอยู่ดีนะ You mean it? นายเอางั้นจริงเหรอ I knew I liked you for a reason. ฉันว่าแล้วนายต้องเป็นคนดีแน่เลย The only problem is, our commander and the others are out at the moment. แต่ว่าตอนนี้หัวหน้าเราไปอยู่ที่อื่นอยู่แล้วสิ They should be here tomorrow though, so feel free to swing by again around noon. ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาน่าจะมานะก็ตามสบายแล้วกัน Call it a hunch, but I've got a feeling you and I are gonna be fast friends. Calling all youths, a career in the Karnak militia awaits you. เราหนุ่มๆเรากองกำลังแค่นี้กำลังรอเธออยู่นะอะไรวะเนี่ย Seek me. หาฉันสิบัลลังก์ราชันสมุทรอย่างนั้นเหรอ This way. ทางนี้เสียงระทวยรวยแรงมาก Seek me. นี่คือแบบพี่ป๋องคะพี่ป๋องไปนะหรือพี่แจ๊ค Right here. ทางนี้พี่แจ๊คคะหนูได้ยินค่ะ Me. ผมได้ยินครับพี่แจ๊คตะโกนแสกๆเลยครับ
หอยโอ้นี่ลาเชลหอยปริศนานะคะดูผิดปกติดูแปลกๆนะแต่ยังไงก็เอ๊ะอะไรอะหมาเหรอตุกมันอยู่ในเมืองนี้เลยเหรอเฮ้ยมอนสเตอร์มันอยู่ในเมืองนี้เลยเหรอตลกอะมันอยู่ๆมันมาโจมตีมันเกิดอะไรขึ้นกันนะอ้าวโอ้รักษาแผลให้หายเราได้เป็นเพื่อนเราสินะเป็นไปได้แผลมันถูกรักษากันเหรออ้าวบ้านะรักษาแผลได้ Swordsman นักดาบเอ๋ย Can you ได้ยินเสียงฉันไหมพี่แจ๊คค่ะไอเสียงจะหอยที่มีเมื่อกี้นี่นะ bestow you mana enough power defeat ต้องใช้มานานะคะโอ้ดาบเพลิงไปใช้สกิลได้แล้วอ๋อที่พลังผู้หญิงคนนั้นใช้สินะโอ้สามเหลี่ยม X Y กด R สามเหลี่ยมใช่ไหมคะสกิลจะหอยอย่าใช้คำว่าหอยสิอีซี่เธอเป็นใครเนี่ย I'm ขอโทษ sorry ดิ I ฉัน don't ไม่มีเลยฉันไม่รู้เลยเหมือนเคย my name ฉันชื่อ Leela ลีล่า Who เธอเป็นใคร are you เธอเป็นใครมาจากไหนก็เลยบอกชื่อในชื่อนะคะ Adol อาโด search ตาม island หาเกาะ come มา find ตามหา help ช่วยด้วยเกาะไหนเกิดอะไรขึ้นกับเธอน่ะ I have been ฉัน by the อ้าวหายไปแล้วพยายามคุยกับหอยอยู่แต่หอยก็ไม่ตอบกลับมานะคะตะวันก็ตกลงแล้วก็กลับไปที่โรงเตียงเพื่อหาโดกี้กับด็อกเตอร์นะคะ So the shell spoke to you. ฮะหอยพูดกับเธอกันเหรอ Curious. มันดูแปลกๆนะ As for this mana you mentioned, can we assume it's some form of magic? แล้วจากมานาที่พูดถึงมันอาจจะเป็นเวทมนต์ชนิดแบบรูปแบบหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ You sure? งั้นเหรอ Not that we can even tell one way or the other. That wolf you fought that just wouldn't die has me hung up too. I talked up a storm with the guys down at the docks, but none of them mentioned anything close to that. เราคุยกับผู้คนที่ท่าเรือก็ไม่เห็นมีใครพูดถึงเลย It นะ may well be that something is actively unfolding as we speak. The Balta Sea Force, Mana, an undead wolf, and a girl named Leela. กองเบลต้านะคะมานาแล้วก็หมาป่าที่ไม่ตายแล้วก็ผู้หญิงที่ชื่อลีลางั้นเหรอ Doesn't seem to tie in with that Sea King's throne we heard about earlier either.
It's just mystery after mystery around here. มันก็ดูไม่เกี่ยวข้องกับบัลลังก์ราชันสมุทรเลยนะ มีแต่ปริศนาเต็มไปหมดเลย You know what that means. รู้ไหมมันหมายความว่ายังไง ใช่แล้วการเดินทางใหม่ของพวกเราจะเริ่มขึ้น Here I always thought adventure was something you had to seek out. ไม่คิดปกติอ่ะการผจญภัยเราต้องตามหาแต่ไม่คิดว่ามันจะมา But หา whenever เอง you're around, Adel, it seems to find us แต่ instead. เวลาที่อดอลอยู่นะมันก็มาหาเราเองเลยล่ะ Nothing like a little intrigue to spice up a trip. Finding that girl's gonna be a tall order, though. This Gulf's got more islands than you can shake a stick at. แต่ตามหาเด็กผู้หญิงคนนั้นนี่น่าจะเหนื่อยนะเพราะตรงนี้มีเกาะอยู่เยอะแยะเลยล่ะ The first step is to gather information. You'll also be in need of a อ ship. ย่างแรกก็ต้องตามหาเก็บข้อมูลแล้วก็ตามหาเรือเลยนะ I'll put my new job down at the harbor to use and poke around for some intel. ก็เดี๋ยวตามหาเลย As for myself, the Azrat Clinic has hired me on as a temporary physician. แล้วก็ที่คลินิกเอสก็จ้างฉันเป็นหมอยาชั่วคราว I'll see if I can't find someone in town who's willing to lend us a hand. ก็เดี๋ยวดูว่าจะมีใครพอจะช่วยเหลือพวกเราได้บ้างเลยนะ Sounds like a plan. Let's kick things off first thing tomorrow morning, Adel. ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มกันละกันพระจันทร์สองดวงเช้าวันใหม่เอาไปทำมาหากินกันสินะเราก็ไปทำงานบ้างดีกว่าออมไม่เสร็จหรอกเลยหมานะคะเวลอสโอ้อดออ้าวไม่ฟูลไวท์เฉยจะไปข้างนอกเหรอโชคดีที่เจอที่ฟรอนต์มีจดหมายจากนัดถึงเธอมาแหละมาเมื่อไหร่อะแล้วใครมีคนส่งฉันมาเหรอส่งเมลมาให้ฉันเหรอส่งจดหมายให้ฉันเหรอฉันก็คิดว่ามันแปลกๆเหมือนกันเธอมาอยู่ที่นี่ด้วยเหตุอุบัติเหตุที่อาดามัสมันก็ไม่น่าจะมันน่าจะแปลกๆนะใครส่งจดหมายมาไหนลองเปิดจดหมายสิรออยู่ที่เมืองหาดเมืองนะคะแค่นี้เองเหรอไม่มีคนส่งด้วยไปการแกล้งกันหรือเปล่านะไปดูกันแล้วกันจะไปเหรออาจจะแบบเป็นดูน่าสงสัยนะไปข้างนอกไปหาดอกไม้ปลอดภัยเหรอตอนนี้มันเป็นถนนหนทางดีๆฉันโอเคดูแลตัวเองด้วยนะอาโดต้องไปช่วยอีน้องนี่แน่นอน1,000,000%ก็ไปตามที่จดหมายนั้นบอกนะคะจะได้เจอใครหอยส่งจดหมายมาให้หรือเปล่านะมีใครเอ่ยไม่มีใครเลยโดนอ้าวเราเคยบอกชื่อเหรอว่าเราชื่ออาโดตอนนั้นน่ะเธอเป็นคนเขียนจงปริศนาไงเหรอ Didn't think you'd show up ไม่ alone. คิดว่านายจะมาคนเดียวนะ There's something I need to double check. มีฉันอยากจะตรวจสอบอะไรนิดหน่อย You're probably full of questions. นายคงสงสัยแล้วสิ I'm in no mood to แต่ explain. ฉันน่ะไม่ใช่อารมณ์ที่จะมาอธิบายหรอกนะ Just think of this as us picking up where we left off มัน yesterday. ต่อจากที่ค้างกันเมื่อวานดีกว่า อะไรกันวันนี้
นั่นมันมานาเหรอ So you do อ๋อ know. นายรู้เรื่องนี้ด้วยสินะ กูไม่รู้เพราะแวนแหกนะคะ I won't hold back this time. หนีหนี แม่หนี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 เป็นไงล่ะ เอ้าใช้สกิลไม่ได้เหรอทำไมล่ะอันนี้ไง Gotcha! โอ้โห เอาถีบตัวเองกระเด็นเองซะงั้น Power of mana. พลังของมานะ How'd you get your hands on it? นายเอามาได้ยังไง You didn't use it back on the Adamas. I could say that much. นายไม่ได้ใช้ตอนที่อยู่อเดมาสนี่กูก็ไม่รู้ครับเอ้า Leela. ลีล่า Never heard of นี่ her. คือเล่าให้บทฟังเลยเรื่องหอยด้วยนะ ไม่เห็นเคยได้ยินชื่อลีล่าเลย Mana, on the other hand, is my people's concept of a formless power. มานานะหรืออย่างหนึงก็คือที่เรียกกันว่าพลังไรรูปร่าง Imbued in a sword, it brings forth victory. Imbued in a vessel, it grants safe passage. ถ้าเกิดผนึกไว้ในดาบก็จะนำมาซึ่งชัยชนะ หากไว้ที่พาหนะก็จะนำมาซึ่งการเดินทางอันปลอดภัยนะคะ Only those chosen by พญานาง Father Har are able to wield it. มีแต่ผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้นที่จะสามารถใช้ได้ Out of the Sea Force, that list starts and ends with me and my old man. นอกจากในกลุ่มกองกำลังนะมีแต่ฉันกับมีตาแก่เท่านั้นที่ใช้ได้ รู้สึกมันหยุดแล้วได้เป็นยังไงอะ And just why should I tell a louse like you? แล้วทำไมฉันจะบอกคนกระไก่แกได้ล่ะมาอีกแล้วเหรอ Blood and thunder. Grieger. กรีเกอร์ตัวอะไรคือกรีเกอร์อะปกติมันอยู่แถวนี้เหรอ Hardly. ไม่หรอก Most times they skulk around out of sight. Put a Grieger down with just any old weapon, and it'll rise back up again and again, wounds fully healed. ถ้าเกิดฆ่ามันแค่อาวุธโง่ๆมันก็จะแบบมันจะรักษาแผลตัวเองได้ตลอดเลยนะ Mana is the มี only แค่ thing มานาเท่า that แหละ can slay him ที่ for สามารถ good. จัดการทุกมันได้ โอ้4 ตัว 5 ตัว Well, aren't we โอ้ popular? โหนี่เราฮอตมากเลยนะเนี่ยตลกอ่ะมันไม่ไปบุกหมู่บ้านในตอนนั้นเองพลังก็ได้รับรู้ถึงอะไรบางอย่างที่ฉันกับเธอได้เชื่อต่อกัน โอ้ว้าว What was that just เมื่อ now? กี้มันอะไรเนี่ยนี่มันซิงโครดูโอโหมดนะคะดูโอโหมด R2 นี่มันเบลด What in hell did you just do to us? เมื่อกี้นายทำบ้าอะไรน่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ทำอะไรเลย At least now I have a good grasp on what I was sent to investigate. ก็ We're finished here. So long. ฉันหมดเวลาที่แล้วล่ะลาก่อนเราจะได้พบกันอีกครั้งไหม Huh? ฮะ And why should that matter? ทำไมต้องพบกันด้วยล่ะ I'm a Norman. ฉันเป็นนอร์แม A น pirate. เป็นโจรสลัด One false move, and you might be my next kill. ถ้าเกิดในใช้คำว่าอะไรดีนายจะโดนฆ่าตายก็ได้ ฮ่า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 ภาษาจีนอยู่แล้วสิ อะไรนะ ไม่เราจะไม่เจอกัน คืนนี้ที่กระท่อมท้ายป่า Can't handle that? Then pack your bags and see yourself out of Obelia Gulf. เจ็บของแต่แล้วก็ชู้ๆเอ้า
of a... เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้แม่เจ้าเอ๊ะ Handcuffs? Made of กุญแจมื mana? อทำจากมานากันเหรอ You! What did you pull this time? นินทาวนี้ไหนใช้อะไรอ่ะกูไม่รู้เหมือนกัน Guess not. This mana doesn't seem to be coming from either of us. ไอ้เจ้ามานาเนี้ยไม่ได้มาจากพวกเราสองคน It's stuck tight! มันติดแน่นเลย Hey, quit gawking and help! This spells trouble for us in more ways than you can count. ไปหาความช่วยไปให้คนอื่นมาช่วยไปไอ้นี่มันทำให้พวกเรามีปัญหานะ Either we get these off, or I'm sending you back with one less hand. Got that? จะเอาออกหรือจะให้แขนขาดให้เลือก What the fuck ทำอะไรไม่ได้เลย No luck. Might well be a curse of some kind. อาจจะเป็นคำสาปก็ได้นะ Hate to say it, but my old man's probably the only person we can turn to at this point. ไม่อยากจะพูดหรอกนะแต่ไอ้ตะแก่นี่อาจจะรู้ตะแก่ของฉันอาจจะรู้ก็ได้ว่าทำยังไงแล้วพ่ออยู่ไหนอะจ๊ะเราทำอะไรได้มั่งพ่ออยู่ไหนจ๊ะจะไปเจอจ้ะ Can't even begin to guess. ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ไหน What a mess. กูจะเครียด They call you Adol, right? เขาเรียกนายว่าอาดอลใช่ไหม We'll have to stick together for a while. คงอยู่ด้วยกันต้องสัก Unless อยู่ you กันสัก fancy พัก me แหละ lopping you off at the wrist. จนกว่าอีกุญแจมือนี่จะหลุดออกไปนะโอเคแฮปปี้อยู่แล้วจ้า Nothing phases you, does it? My name's Karja. ชื่อคาชา Balta. คาชาเบลต้า Daughter of Grimson Balta, Jarl of the Balta Sea Force. บุตรสาวแห่งกรุงสันเบลท่อนะคะเจ้าแห่งกองกำลังเบลท่อ Already put two and two together, eh? Well, no time to waste. Okay. I'm off to report in at the Balta Sea Force's command post. ต้องไปรายงานก่อนนะ It's over by the harbor, so don't fall behind. อยู่ตรงนู่นเนี่ยตามมาล่ะอ้าวแล้วงานการกูล่ะ Hey, don't stray too far. Taken enough tumbles for my liking. Wonder if Gunnar knows anything about this. Ugh, why me? นี่มันพล็อตการ์ตูนญี่ปุ่นมากเลยเองโอ้ my god นั่นมันเจ้าหญิงโจรสลัดนี่แม่ขอโทษค่ะเด็กคนนี้เขาไม่รู้ค่ะ คนดังเหรอเนี่ยเจ้าหญิงโจรสลัดนี่เป็นชื่อเล่นเธอเหรอสงสัยใช่ไหมอะมั้งก็ไอสิ่งที่เกิดกับอดัมวาซามันเทียบกับที่เกิดที่เห็นเมื่อเทียบกับที่เห็นเมื่อปีที่แล้วไม่ได้เลยปีก่อนไม่ได้เลยโอ้ในช่วงนั้นนะเราประหารชีวิตพวกไอโจรสลัดศัตรูไปตั้งเยอะแน่โอ้แม่เจ้านี่ดุนะเนี่ยวิ่งตามมาด้วยปะค่อยๆเดินก็ได้ที่กองกำลังเหรอ Hey, Princess. เฮ้ยเจ้าหญิง Back already? กลับมาแล้วเหรอ Who's your plus one? แล้วที่ตัวแถวนั่นอะไรอ่ะ Is Gunnar in? คุ I ณ have หน้า a อยู่ report ไหม to make. จะมีรายงาน Yeah, I'll go get him for you. จะไปเรียกให้ Not every day you see the princess bringing someone from the straight and narrow. ไม่ใช่ทุกวันนะเนี่ยที่เจ้าหญิงจะพาใครมาอย่างนี้ You her little boy toy now, or what? นายเป็นเด็กใหม่หรือเป็นเด็กใหม่หรือเปล่าเป็นกิ๊กเปล่าแบบพี่ก็รู้นี่นา
กับแบบไม่ใช่หรอกแน่นอนก็พี่ก็รู้นี่นาเนาะ Wait. จริงเหรอจริงอ่ะ Didn't realize you were her type. ไม่คิดเลยเนี่ยว่าน้องเป็นสเปคเจ้าหญิงอ่ะ Actually, now that I think about it, wasn't that swordsman she threw down with on the Adamas also? ไม่ใช่ว่านายจะเป็นคนที่สู้กันบนเรืออดามัสนั่นเหรอ Hey, what are you whispering to him about? นี่เมื่อกี้กระซิบกระซาบอะไรกันอยู่ Just making small talk. เฮ้ยคุณคุยกันนิดหน่อยจ้า I swear. What seems to be the trouble, Princess? เกิดอะไรขึ้นครับพินเซสคุณง่า Gunnar, how many times do I have to tell you to quit calling me that? บอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่าให้เลิกเรียกแบบนั้น Oh? เอ้า Who might this boy be? แล้วเด็กคนนี้ใครเนี่ย He's the swordsman Grimston told me to look into. ก็เป็นนักดาบที่กริมสันบอกให้ฉันมาหา A request from the Jarl. โอ้คำสั่งของท่านหัวหน้ากันเหรอ Ah, now I remember. He was a passenger on the Adamas. จำได้แล้วเป็นผู้โดยสารบนเรืออดามาที่นา ก็คาชาก็คือเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังนะคะ ที่เกิดขึ้นที่ชายหาดให้คุณหน้าฟัง I see. So we have here not only a mana wielder, but a pair of mystical shackles. ไม่ใช่แค่พลังมานะแต่ว่ามีกุญแจมือปริศนาด้วย What's เนี่ย more, the latter has rendered you unable to separate from the former. That better not be a smirk I see. Not at all. This isn't humorous in the least. It is, however, exceptionally unusual. Only the Jarl can make the final call here. ก็มีแต่ยาวที่คอยสมุดหัวหน้าแล้วกันนะคะ Unfortunately, he is currently out at sea on an expedition. We do not expect him back until tomorrow. แต่น่าเสียดายตอนนี้ก็น่าจะอยู่ข้างนอกไปล่องทะเลอยู่นะคะ น่าจะไม่รู้จะกลับพรุ่งนี้ก็ไม่กลับมาจนถึงวันพรุ่งนี้อ่ะ Tomorrow? พรุ่งนี้เลยเหรอ And just what am I supposed to do until then? แล้วฉันจะทำไงจนถึงตอนนั้นน่ะ With all due respect, Princess, I must ask that you spend the remainder of your day here in Karnak. ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่สักพักนึงแหละ What? ทำไมอ่ะ It wouldn't do to have a non-shield brother accompanying us, for one thing. เราคงไม่เอาเด็กคนนี้ไปด้วยหรอกใช่ไหมล่ะ This may even be to your benefit from a certain perspective. What better chance to familiarize yourself with how those under our rule live and think? I believe you're at an age now where such matters ought to be considered. ก็คือต้องตัวติดเนี่ยกับเราอยู่นะคะ Not to mention, it is possible for this turn of events to be grossly misconstrued. In what way? There are those who would be only too pleased to regard this as a scandalous affair on your part. We have no need to voluntarily provide them with issues to raise at the Thingstead. All right already. I get the message. ก็ต้องอยู่ติดเนี่ยกับเราก่อนนะคะ Adol, was it? Adol, My ใช่ไหม apologies for giving you a fright on the ขอ Adamas. โทษด้วยที่ให้นายนะ I am Gunnar, คุณหน้า War Chief of the Baltus Sea Force. คุณหน้ากองของบอท่อนะคะยินดีให้รู้จักจ้ะ I'm recalling you correctly then. Your battles aboard the Adamas were very impressive. การต่อสู้บนที่ตอนที่อดามัสดูดีมากเลยนะ No doubt you have many thoughts on the subject, but collaboration is a must if you want. We Normans have our ways, some of which may run counter to your own. Nevertheless, I would ask that you work in concert with her and us until we manage to set you two free. ก็ขอให้ช่วยทำงานด้วยกันเป็นชั่วคราวจนกว่าจะหลุดจากกุญแจนี้ได้นะคะไม่รู้เหมือนกันแฮะ My apologies, but based on what I've just heard, your compliance is not a matter of choice. I will notify you as soon as the Jarl returns, Princess. เดี๋ยวไว้บอกแล้วกันถ้าเกิดว่าหน้ากลับมานะเจ้าหญิง Until then, travel with Adol and mind what he says. แล้วก็ไปกับอดอลแล้วกัน Don't you นะ have that backwards, Gunnar? Why are you so trusting of him anyway? ทำไมนายดูเชื่อเขาจังอ่ะ That you feel the need to ask is all the more reason to make use of this opportunity. The boy is, if nothing else, accustomed to travel. I expect he will be very accommodating. I had best return to my duties. ไปทำ Take งาน care. ต่อนะดูแล I ตัว leave นะ the จ๊ะ rest to you, Adol. ฝากด้วยนะอดอลดูสนุกกับการแกล้งเจ้าหญิงอยู่หน่อยๆนะคะ ก็ใช้เวลาที่คานักกันเหรอ
จะว่าไปก็ไม่เคยมีโอกาสได้ชิวๆที่นี่เลยนะทุกคนต่างตกตะลึงกับเจ้าหญิงโจรสลัดนะคะก็เดี๋ยวไปกองกำลังท้องถิ่นก่อนนะก็ต้องปิดกันไปด้วยเนาะทุกคนไม่กลัวหมดเลยเหรอเนี่ยแต่เข้าใจแหละโหดสัตว์รัสเซียขนาดนั้นถ้าเกิดมีปัญหาอะไรมาคุยเลยมาไปหาชุดใหม่กันดีกว่านะจ๊ะจะมีใครช่วยนอร์แมนได้มั้งนะคนนั้นไงพ่อค้าอ้าวคุณหมอนี่อันนั้นมันผู้หญิงที่เรือดามัสไม่ใช่เหรอเกิดอะไรขึ้นกันถึงไม่มีอยู่กับ2 คนตรงนี้ก็เล่าให้ฟังนะคะไอคนนี้เรื่องนี้เป็นคนดีเนี่ยเล่าให้ฟังหมดเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยช่วยให้ช่วยหน่อยแล้วกันนะให้ไปที่คลินิกนะคะก็น้องเป็นโจรสลัดใครๆก็กลัวเนาะขอยืมเสื้อผ้าหน่อย So, this is the Azrad Clinic. นี่เป็นคลินิก Azrad สินะ Some of our crew's been treated here. They do a good job, as far as I can tell. ลูกเรือบางคนก็ได้รับการรักษาที่นี่ก็ทำดีเลยล่ะ Who is it? I'll be there in just a moment. ใครคะ Oh, Dr. Flair. Dr. Flair ยินดีต้อนรับกลับค่ะ Sorry again for putting you up to that house call. It should have been my father checking in with Mr. Evelees. Now, don't give it another thought. Actually, I stopped by to ask a rather, shall we say, convoluted favor of you, Mirabelle. ขอมีอะไรจะรบกวนหน่อยนะคุณมิราเบล Why, of course. What is it? มีอะไรคะ Would it happen to have anything to do with the local celebrity standing behind you? มีอะไรทำกับคนดังข้างหลังคุณไหมคะ Yes, she is the crux of the matter, in fact. ว่าพี่มีปัญหานิดหน่อยนะจะเล่าให้ฟังอีกWell, I can certainly see why that'd be a problem. คงเป็นปัญหาเนาะ It just so happens that we've been collecting used clothing as part of our volunteer efforts. There might be something in there that'll fit you, อาจ Princess. จะพอมีเสื้อผ้าที่จะใส่ได้อยู่นะเจ้าหญิง ทุกคนไม่เรียกกูว่าเจ้าหญิงหมดเลยเหรอ Is something the matter? มีอะไรปะคะ No, it's just you don't seem to be all that afraid of me. แค่สงสัยว่าทำไมเธอไม่กลัวฉันเลยล่ะ Our clinic has a policy of helping all those who are sick, injured, or otherwise in need. ก็คลินิกของเราเนี่ยมีคำขวัญนะคะว่าจะช่วยทุกคนที่ป่วยที่เจ็บแล้วก็ทุกคนที่ต้องการความช่วยเหลือ That goes for everyone, be they a Roman, a Spaniard, or Norman. ทุกเป็นกันให้ก็เลยเพราะฉะนั้นคือปฏิบัติเท่าเทียมทุกคนนะคะจะโรมูนอิสปาเนตหรือว่านอร์แมน And ก็ตาม besides, in your case, I would be more than happy to help. แล้วก็ในกรณีของคุณนี่ก็คือยินดีมากๆที่จะได้ช่วยเหลือ Give me just a moment, please. มาขอเวลาแป๊บนึง There นะคะ we are. นี่ไง Already, step right in. มาเข้ามาเลย I still don't see the problem with what I'm in now. มาไปแต่งตัวเถอะจะได้ไม่โดดเด่นขนาดนี้ This goes on the outside. You just put it on, like so. ก็ใส่อย่างนี้นะ Hold โอ้ it! ไม่ I am a Norman ฉันเป็น warrior. นักรบของนอร์แมนนะ How am I meant to keep an even keel in that flimsy getup? ใจเย็นๆจ้า There's no need for that. ไม่จำเป็นหรอก Mirabelle can handle this just fine. มิราเบลดูแล Let's ได้ wait and see how things turn out. เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่าเกิดอะไรเป็นยังไง You may be right that these clothes aren't as sturdy in comparison. ก็ชุดอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะ But, odd as it sounds, the right apparel at the right time and place can, much like your mana, in fact. รู้เรื่องมานาด้วยเหรอ Clothing that suits the occasion can do wonders for your courage and confidence. เสื้อก็เกี่ยวกับเรื่อง For example, donning this nurse uniform fills me with pride and peace of mind. ก็อย่างเช่นชุดพยาบาลเนี่ยทำให้ฉันรู้สึก
มีความภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกสบายใจในฐานะนักพยาบาลนะคะ The outfit you're currently in has a similar effect on you, doesn't it, Princess? ส่วนชุดตอนนี้ก็เหมือนกับมันก็คงช่วยมีแบบเดียวกันใช่ไหมเจ้าหญิง You've been told to spend the entirety of today here in Karnak. เขาบอกว่าให้ใช้ก็คือเหมือนกับให้ใช้เวลากว่าทั้งวันที่คานัก I'm positive the memories these garments hold will give you the strength. What one wears during life's biggest moments can serve as a memory in and of itself. ก็คือให้ช่วยแต่งตัวเนาะ So that's how you people see it. Fine then. One change of clothes won't kill me. ก็ได้ Your words won me over. Even if that bit about memory. I knew you'd come around. เฮ้ยจะใส่ชุดยังไงอะตื่นเต้น See? เห็นไหม What did I say? Frankly, as for Mirabelle, I hear she has a knack for getting all the children to drink their อ๋อสา medicine, มารถ no หลอก matter เด็ก how ให้กิน bitter. ยาได้ด้วย ไม่ว่ายาจะขมแค่ไหนสุดยอดเลยคุณมิราเบล Dun da da da! ดันตะละดัน The time has come for the grand reveal. เสร็จแล้วจ้า From fearsome pirate princess to cute as a button, I present to you Karja. จากเจ้าหญิงโจรสลัดนะคะ เป็นสาวน้อยน่ารัก ขอให้เห็นคุณคาชามันก็แค่ถอดหน้ากากเปล่าวะ You call this cute? Drafty, more like. แค่ถอดหน้ากากกับเปลี่ยนชุดนิดเดียวเองเปล่าดูดีเลย Huh. You really think so? ใช่โอ้โหหมุน Actually, โชว์ด้วย now that I'm wearing it, this is a lot more mobility than I thought it would. เอ้ยมันดูก็ดูเคลื่อนขยับตัวง่ายกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย Consider me astounded. You're a miracle worker, Mirabelle. สุดยอดไปเลยจ้ะมิราเบล Not even I thought it would go this well. ชุดสำหรับอาสาสมัครนี่มันจะดูดีได้ขนาดนี้เลยเหรอ On that note, it's nearly time for you two to meet with the militia, isn't it? นี่ถึงเวลาที่จะไปกองกำลังแล้วมั้ง You should probably be on your way, Adol. ไปได้แล้วล่ะอาดอลไหนดูสิน่ารักอ่ะ ชอบภาพอาร์ตข้างล่างจังเลย The sea breeze feels better than ever. Wonder if that's thanks to this getup. Still needs some breaking in. It's not half bad. Don't think that means I'm giddy about it, though. If I catch you leering, you're dead. Oh. Why's the militia all gathered up like that? Well, just hurry up and finish whatever it is you need to do. And you're absolutely sure they were dead? No doubt about it, sir. We dealt the fatal blows ourselves. It all happened so quickly. We looked away for only a second when... ไอหมาป่ารักษาแผลสิ You อา showed ดอล up just like มา you แล้ said ว you would. Wait, who's the girl? อันนั้นผู้หญิงคนนั้นใครอะเราเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันดีหรือแบบ เป็นพาร์ทเนอร์ Oh yeah? Does that mean she's gonna be joining the militia too? ใช่จะมาร่วมกองกำลังด้วย Why would I ever do that? ทำไมฉันต้องทำงานด้วยอะ So, no. อ๋อไม่สินะ Anyway, thanks for making the trip over and all, but we're actually pretty swamped at the moment. ขอบคุณที่มาแล้วแต่ตอนนี้เรากำลังมีปัญหาล่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ Yeah, it's almost too weird to be true. มันแปลกจนกว่าจะเคยจะเป็นจริงเลยล่ะ Some pedestrians were attacked by a pack of wolves on the highway outside town นั่น this ไง morning. พวกคนเดินถนนน่ะ ถูกหมาป่าโจมตีตอนเช้า Our guys from the militia made sure to stamp them out for good. ไอ้พวกทหารเนี่ยก็ดูแลมันเหมือนกับจัดการมาแล้วนะ But the minute they took their eyes off the bodies, the whole bunch of them disappeared. แต่พอละสายตาไปแป๊บเดียวอ่ะศพมันก็หายไปเลย Maybe a bear came by and snatched up its next few meals? บางทีหมีอาจจะเอาไปกินก็ได้ Whisking that many dead wolves away in the few moments no one was looking? Sounds kind of far-fetched. ไม่ใช่มั้งฝูงหมาป่าเป็นฝูงเลยขนาดนั้น The most likely answer is that they were never actually finished off. But I don't know. ก็ที่น่าจะเป็นไปได้สุดอะพวกมันยังไม่ตายไงล่ะ
Isn't that man? ไอ้คนนั้นมัน So it's possible these wolves escaped with their injuries and are still lurking along the road. ที่เป็นไปได้ก็คือพวกมันน่ะหนีไปทางไหนอย่างนั้นแล้วก็กำลังเดินไปเดินมาที่ถนนสินะ Yet despite that, the blockade was lifted, allowing several civilians to exit onto the highway. Do I have that correct, Commander Gulliver? นี่หัวหน้านะคะ That's about the long and short of it, yeah. But no matter how you spin it, there's just too much about this case that doesn't add up. That's unusually glib coming from you. ก็น่าจะท่านเทศมนตรีอะเนาะ I understand the desire to stick up for your men, but remember whose shoulders the blame falls on should the worst occur. เข้าใจนะว่าอยากทำอะไรแต่ว่าจงจำเอาไว้ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาฉันก็โดนด่าจ้า Now get moving. ทำ There งาน are ซะ travelers on that highway who need protecting, our citizens included. ยังมีนักเดินทางที่ตรงทางหลวงนั้นต้องการป้องกันแล้วก็เหล่าประชาชนด้วยหน่อยก็ Hey, I've just about had it with your selective hearing. นี่ฉันได้ยินสิพวกแกพูดเลยนะ Commander Gulliver and the rest of the militia made every effort to kill those wolves and keep the roads blocked. พวกเราพยายามกันเต็มที่จัดการเจ้าหมาป่านั่นนะเฟ้ย But there's only so much we can do when we're constantly understaffed. แต่ที่เราถูกกระทำก็มีแต่การโดนด่าอย่างนี้เหรอ The whole squad's exhausted. Each of us barely gets any time off. ทุกคนมันเหนื่อยแท้ๆอยู่แล้วนะ And it's all because you caved into the Normans and slashed our budget. พวกแกนั่นแหละที่เอานอร์แมนเข้ามาแล้วก็ตัดกับพวกเราไปอ่ะ That's enough, Gren. พอละเกรน But Commander. แต่ว่าหัวหน้าครับ อ้าวนี่ก็เจ้าหญิงอยู่ข้างหลังเลย The mayor's right. Keeping the people safe is what matters most right now. ก็ท่านเทศมนตรีพูดถูกเลยนะต้องให้ผู้คนปลอดภัยก่อนนะสำคัญที่สุด We're in a race against time. I'm going to Tony, need look, every look, able-bodied look, member on deck. Yes, sir. My men and I will move out straight away, Mayor Clement. พวกเราจัดการ We'll report back as soon as we เดี๋ยวไว้ can. รายงานนะจ๊ะ See that you do. All right, let's get this show on the road. Sorry, Adel. Duty's calling. ภารกิจ If you're still interested in signing up, drop by again after things cool down a bit. ก็ถ้าเกิดยังสนใจก็เดี๋ยวไว้อะไรๆให้โอเคขึ้นก่อนแล้วค่อยมาคุยกันนะ โอเค ดูแลตัวเองด้วยนะ Will do. Catch you later. โรซาลีไปเดินถนนอยู่นี่หว่า ต้องไปด้วยแล้วล่ะ เราต้องควรจะตามพวกเขาไปนะ Huh? I'll admit this incident has me curious, but ก็อยากรู้อยากสนใจเรื่องสถานการณ์นี้หรอกนะแต่ว่า don't tell me you're bent on helping. อย่าบอกนะว่านายจะไปช่วยพวกเขาอ่ะก็ใช่สิ Have it your way. So the militia headed for the Hagen Highway, huh? We can get there by circling back past the ไป clinic. ช่วยนะจ๊ะโรซาลี Follow him, then hurry it up.นี่ไงอะไรอะเซฟพอยต์เหรอ อ๋อไปหิวเลือดได้ แล้วก็เป็นเซฟพอยต์ด้วยนะคะ แล้วก็ไวฟ้าทาวเวลได้ Let's catch our breath. มันไม่มีท่าโจมตีระยะไกลก็ลำบากเหมือนกันเนี่ย มา เลเวลอัพปูโอ้เป็นฝูงเลย I don't believe it. Every time we knock one down, ฉันไม่อยาก it เชื่อ just gets back up ฆ่า again. มันปุ๊บมันก็ตื่นขึ้นมา มันก็ฟื้นขึ้นมาอีก Commander, คุณแท้ครับ what the hell are we dealing with เรา here? กำลังสู้กับตัวเฮียอะไรอยู่เนี่ย Couldn't tell you, คุณไม่รู้เหมือนกัน but I've got a pretty good idea of why all that carrion went missing now. แต่รู้แล้วว่าทำไมพวกนั้นถึงหายไป
บ้าเอ้ย Adol? No! You need to fall back! Now! นายต้องถอยไป These things can't be! พวกนี้มันนี่ไงละลาย No way! เป็นไปไม่ได้ What in the world is นี่มัน going เกิด on อะไรขึ้น here? กันเนี่ย Mana, you say? มานานงั้นเหรอ I did hear that a handful of Normans had mysterious powers at their disposal. เคยได้ยินอยู่พวกนอร์แมนก็มีพลัง And you're saying that seashell there gave you the ability to use จะ them? บอกว่าไอ้หอยนี่มันให้พลังนายงั้นเหรอ That's ridiculous. ป้าพูดเป็นเล่นนะ You can't expect us to actually believe this. ไม่คิดว่าไม่อยากจะเชื่อหรอกนะ And knee slide! God Almighty, Leela Almighty, Adol Almighty! I beseech thee, grant me thy ขอพลังให้ฉันด้วย Oh crap, no dice, huh? ไม่มีสินะ Not a speck of shame in this one. นี่ไม่อายเขาเลยเหรอเนี่ย Well, Commander, now that we know the whole story, นี่เราก็รู้แล้วล่ะ let's ask Adol and his lady friend to save the townsfolk in our place. ถามอดอกันเถอะกับว่าทำไมถึงจะช่วยที่นี่ได้ What? Come off it, Gren. These two aren't part of the militia. Heck, they're practically still kids. เฮ้ย พวกนี้มันไม่ใช่คนในกองกำลังนะ แล้วเด็กพวกนี้เป็นแค่เด็กอยู่ด้วย The mayor chewed us out enough when you first joined up. Imagine how he'd react to this. Well, I'm not hearing any other bright ideas. We already know we can't take down those wolves ourselves. ก็ไม่มีความคิดที่ดีกว่านี้เลยนี่นะพวกเราเอาชนะแค่หมาป่าได้ไม่ได้ด้วยตัวเองหรอก And there's more where they came from. What about all the people still out on the highway? เราก็ไม่รู้มันจะมันแล้วก็ยังมีผู้คนอีกนะ Besides, Commander, Adol here's the guy I told you about yesterday. The one who wanted to sign up with us. แล้วก็หัวหน้า แล้วเนี่ยเป็นคนที่อยากจะสมัครกองกำลังเราเมื่อวานนี่ไง Is that right? จริงเหรอ เดี๋ยวเราจัดการเองครับ It's Adol and Karja, right? อดอคาชาใช่ไหม Hate to put you out, but we're gonna need you to rescue the townsfolk in our place. ต้องถึงจะไม่อยากก็เถอะแต่ก็ต้องให้ทุกเธอช่วยเหลือเมืองเราแล้วล่ะ Far above. If you're that set on this, then let's make it quick. งั้นให้มันจบเร็วๆดีกว่า Oh, right. Take this with you. เอานี่ไปด้วยนะโพชั่น Let me know if you run out, and I'll top you off. Try not to get too in over your heads. ถ้าเกิดหมดแล้วก็มันมาทักกันนะ We'll come back you up once we're finished tending. Best of luck to you. ก็ไอเทมฟื้นเลือดนะคะ เชี่ยบอส หมูป่าเอาโหพลังลมความสามัคคี Go time, Karja! Found some already. What's the big idea? Look, don't you have any idea? ลองเล่นได้ค่ะ ลองเล่นได้ ตอนนี้เล่นเดโมลองได้นะคะ You do realize that they don't understand human speech, right, Dad? Anyway, I'm more worried about whether the others managed to... I can't put my finger on it. Hard to imagine feeling good. Anyone, man or Look at once that the militia gets here, I'll have these mutts turned into fur coats and sold for a profit. ถ้าเกิดพวกทหารมาจะเขาพวกนี้ไปเป็นเสื้อขนเสื้อกันหนาว มาแล้วจ้ะ Who are you คุณ two? ดูสองคนเป็นใครเนี่ย Folks from the militia. A Oh. bit on the young side, but I won't complain. Easy. Whoa. Incredible. เป็นไปไม่ได้ Looks like I was right to think those wolves were out of the ordinary. So much for those fur coats. Priorities, Dad? Shoot. Good call. How would you two like a job escorting us to our destination? I'm Romes of Carpent Trading, by the way. เป็นคนขายของนะคะ Romes Carpent. You're that big money merchant from Karnak.
ไม่เป็นเศรษฐีนี่พ่อค้าจะค้านักนี่ Well, what do you say? I can pay double the militia's rates if you get me to my business meeting on time. ก็เดี๋ยวจ่ายให้2 เท่าเลยถ้าเกิดพาไปที่งานประชุมได้ทันนะ ยังมีผู้คนต้องช่วยเหลืออีก Oh, for crying out loud! Cruz, you're about their age, give or take. Talk some sense into them. No can do, Dad. Why not? Because those wolves just now weren't the last of them. What about everybody who ran off ahead of us? มีคน Are ที่ you ตรง really นี้ไป so เนี่ย short-sighted that you'll throw away every credibility is the most important commodity a merchant can have? ต้องไปช่วยผู้คนแล้ว Well, that settles that. We'll make the sensible choice. It's nothing special. มา Go time, Karja! อ๋อ มีเป็นไอ้นั่นด้วยนะคาเล่นะคะสวัสดีค่ะคุณสุภัส What's this? Adel, over there! อันนี้ก็แล้วกันมาช่วยแล้ว This could be trouble. If the rumors are true, these things are immortal. แย่ละถ้าเกิดข่าวลือเป็นจริงพวกนี้เป็นอมตะ Then what are we supposed to do? น้องน่ารักกว่าไม่ใช่เด็กผู้ชายแน่นอน100% Well, the only option is to use one of us as bait. ก็ใช้พวกเราคนใดคนหนึ่งเป็นเหยื่อล่อมันแล้วนะ Just kidding. ล้อเล่นนะ Don't worry, I'm not that cold-blooded. ฉันไม่ได้เป็นคนใจร้ายขนาดนั้นหรอก Run as soon as I give you the signal. ถ้าเกิดฉันให้สัญญาณต้องวิ่งให้เร็วที่สุดนะ Wait! I never agreed to ไม่เห็น anything! คุยอะไรกันเลย Huh? มีคนมาช่วยแล้ว Let us take care of this! นี่แน่เรียบร้อย We're พวกเราปลอดภัยแล้วเหรอ Wow. Wow. Way to go, you two. The name's Rafe. ฉันชื่อเรฟ This little fella is Ashley. ไอเด็กนี่ชื่อแอชลี I ย์ heard those things were unkillable. ได้ข่าวว่าไอ้พวก Was นี้ it มัน that ฆ่าไม่ weird ตาย power ดิ of yours that did them in? เป็นพลังวิเศษที่นายทำได้ใช่ไหมก็เขาเรียกว่ามานาเลยนะ That's what I thought. ว่าแล้วเชียร์ Except you don't look anything like a Norman. แต่นายไม่มีอะไรเหมือนพวกนอร์แมนเลยนะ Can't say the same for her, though. เหมือนกัน Now's not the time to start picking nits. So, what are you doing out here anyway? แล้วมาทำอะไรแถวนี้ I just came out to pick some wild plants and stuff. มาเก็บไม้ป่าเท่านั้นเอง The kid lives on his own. Apparently, he does this every so often to earn some extra money for food. เด็กคนนี้ก็อยู่หากินเองก็ต้องมาหาอะไรเป็นเงินหาเงิน He's เพิ่ม not นะ short on guts, at least. I'm sure Rosa or the priest would have been happy to help if he'd asked them straight up. แต่ใจไม่เล็กเหมือนตัวจะบอกให้เด็กคนนี้ Oh, stuff it. I can't stand anybody from town. You're the one who went on about there being a lot of beasts around these days. And thanks to that, you didn't น่าจะ walk เป็นการ straight แนะ into their นำตัวละค stomachs. รที่เราน่าจะได้อนาคต I เลยค่ะ mean, you get along just fine with มี that little หลาย girl ภาค over ค่ะ at the แต่ว่าถ้าเกิด lighthouse. ที่เล่นในสตรีมตอนนี้คือตัวล่าสุดแต่เป็น Really do wonder if Sasha... ฝากเด็กผู้ชายคน Of นี้ด้วย course. นะ I'll make sure. Just remember to watch your. เหลือใครอีกเนี่ย Form up! เนี่ยดับเบิลคิว Form up! แต่มันไม่เสียมานาเลยเหรอ Go time, Karja! ไปทิกเกอร์เลยดีกว่า Another one. Down that way. You impertinent brutes! Do you even realize who you're dealing with? ไม่รู้ฉันคืออยู่ไม่รู้ฉันเป็นใคร This can't be the end. ใครก็ได้ช่วยฉันหน่อย And hollering before you rile them up even more. My pleas are answered. อ๋อนี่ไงแคลิง How sluggish can you be? You should have sprung to my aid the moment you spotted me.
จะเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยฮะ Excuse me? นี่เป็นหล่อเป็นใครอะ Some nerve taking an attitude with the people who bailed you out. อันนั้นคำพูดทำไมคุยเวลาที่มีคนช่วยกันเหรอ You're real gussied up. Doesn't seem like you're from around these parts, though. That's... What concern is that of yours, pray tell? เย็นๆจ้ะ You're right. Being ambushed by those creatures has me all of a dither. โดนพวกนั้นบุกเข้ามาเลยทำให้แบบสติแตกไปนิดนึงอะค่ะ Oh, goodness. I truly am a pampered, spoiled thing, aren't ทำให้ I? เรื่องมันแย่ลงใช่ไหมคะ What in hell is she mumbling นี่ about? เขาพูดอะไรวะเนี่ย My name is Millet. มิเลตค่ะ I am a traveler passing through. ไม่ใช่แค่นักเดินทางธรรมดาแน่นอน Forgive my lapse in manners. As it happens, I have a request to make of ones so capable as yourselves. ก็ขอโทษกับมารยาทเมื่อกี้ด้วยนะ You คะ see, I am rather eager to continue, but those peculiar wolves litter เจอ the หมา path ป่าบุก ahead. นะคะ Might I request that you dispatch them and ensure my safe passage? ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ Hang on. You're not about to tell us there's even more people farther up the road, are you? ไม่เห็นบอกเลยว่ามีคนข้างนอกยังมีคนที่ยังติดที่ถนนอีกไม่ใช่เหรอ Not at all. There were no signs of anyone save for myself. ก็ไปช่วยคน We don't have time to entertain. Take the path we came here on. The ก็ local เดินกลับ militia ตาม will ทาง be นี้ there to protect you. เดี๋ยวพวกกองกำลังเขาดูแลเธอเองเลย Very well. เจ้าหญิงเหรอหรือคนไม่โรสลิน I think it came from over there. โอ้ทำไมไปอยู่ที่สูงขนาดนั้นน่ะนั่นมันประภาคารเหรอ Pharaoh's lighthouse, to be exact. I think the man who tends the place is living there with his kid. จำได้แบบคนที่อยู่ตรงนี้เขาอยู่กับลูกเขานะต้องรีบไปช่วยแล้ว กระโดดสองชั้นไม่ได้หนีก่อนคือเขาจะบ้าเขาอยู่ตรงนั้นก็ได้นะคะเซฟเลยฮิวแป๊บนี่ค่ะโหเดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยมาช่วยแล้วจ้า Get away! ออกไป There's no time. Stay back. This won't. เอ้ยเก่งกว่าเดิมปะเนี่ย easy Thank you for coming to my rescue. คุณที่มา Aren't ช่วย you นะ that same lad from Rooseveri's place? ไอ้นั่นใช่คนเดียวกับที่ลงเตรียมหรือเปล่า Never mind that. ช่างมันเถอะ I could really use your help right now. ขอโทษที่ขอบคุณมาก เกิดอะไรขึ้นเหรอ I should say so. The lighthouse has been overrun by beasts. ที่ประภาคารมีสัตว์ประหลาด Not เต็มหมด only เล is ย my daughter still ไม่ใช่แค่ลูก inside, สาว but Rosalind แต่ too. โรสลินด้วย Rosalind? โรสลิน That the girl whose family runs the inn? โอ้รู้จักได้แฮะคนที่เปิดร้านลงเตรียมมานะ Please, ช่วย save. อ่ะ We'll ต้อง make ช่วยอ our ยู่ way แล้ว in. But what live in is a choice. When those two. I hear you. เป็นดันเจียนแล้วสินะ ดันเจียนละมา
เกิดอะไรขึ้นเหรอเอาหูมาสิอ๋อสลับกันได้ Switch! Switch! How's that? โอ้คนก็จะดูของแค่เงินเองเลยได้อยู่ได้อยู่ Stronger the better. พลังรวมพลังค่อยๆขึ้นก็ได้โอ้อะไรอ่ะเครื่องประดับเหรอมีประจริงด้วยมานาสตริงโอ้ Now this I like. Let's keep up the pace. Go time, Karja! Its defenses look pretty sturdy. Let me take a crack at it first. หนีก่อนโอ้ไม่แตกละก็ดีนะคะเพราะว่าตอนที่สลับร่างกันมันฮิวเลือดอยู่นะแต่ว่าเราสูงอยู่นะแปลงไหนดีเนี่ยเหมือนจะบังคับให้ไปทางนี้อ๋อบังคับให้ไปทางโน้นเท่านั้นเหรอรวมพลังโอเคใจดีอยู่นะคะเพราะตอนที่สลับร่างกันน่ะเลือดมันจะฮิวด้วย Go time, Karja! Not done yet! How's that? Let's go! How's that? โอ้ยังบอลยังไม่ได้โหดถึงขนาดที่จะต้องใช้มานาเท่าไหร่โอเคอาจจะถึงบอลโหดละเดี๋ยวเซฟก่อน Can we even make it in time? All right. Better mark this area on the map. โอเคบอสดันเจียนแล้วค่ะโรสลิน Everything's going to be fine, Sash. ทุกอย่างจะปลอดภัยทุกอย่างจะไม่เป็นไรจะแซช Someone will be here to rescue us any moment now. จะมีคนมาช่วยเราจ้ะเนี่ยตายแน่กูรับไปซะโอ้โหอีหนูอย่าสดมากอย่าเข้ามาใกล้นะ Leave Rosalind alone and pick
น้องขาปากแซ่บมากฉันดีใจที่เธอปลอดภัยนะ Who are you? เป็นใครคะพี่ Name's Karsha. ฉันคาชา You did good, kid. ไอ้โนเก่ง Now มาก stay back and watch us finish the job. งั้นถอยไปแล้วก็คอยดูพี่ๆ Okay. ทำไมไม่หนีไปด้วยอ่ะด้วยความเป็นพระเอกเลยนะโอ้มีสกิลเพิ่มนะคะดับเบิลสแมชนายรู้สึกหรือเปล่าอ๋อนี่ไงดับเบิลสแมชใช้ตอนไหนเนี่ย อ๋อ ใช้สกิลตอนนี้ Let's get him. Let's get this done. เอาเดี๋ยวก่อนดิ Trouble! Switch! How's that? Shatter! To this! Shatter! To this! Switch! Switch! ไอ้เชี่ย Gotta tough it out. Hope I'm not too late. อย่าตายดิเพื่อนโอ๊ยเดี๋ยวก่อนเอามาก่อน Switch! Sorry. ไอ้เหี้ย Hope I'm not too late. I was almost a goner. เดี๋ยวก่อนนะเขาทำโอ้ย Hang in there, Karja. Sorry to put you out. Switch! Trouble! Sorry. Looking good. Thanks. Trouble! You're kidding. How's that? Get back on your feet. Get back on your feet. กดแล้วทำไมไปชุบเพื่อนไม่ได้ไม่เป็นไรก็อย่างนี้แหละเอาใหม่ Let's get him. How's this? Shatter! To this! อะไรคือการหลบเจ๊ไม่รู้จักการหลบ Shatter! To this! Your turn, Adam. Wipe the floor with it. มันก็หนีออกมาสิ Kidding. I'm coming to help! Get back on your feet! Thanks. They broke through! ออกมาก่อน Messed Oi. up. Looking good. Thanks! Not here. เดี๋ยวก่อน มีควิก Get back on your มี feet! Hang in there, Karja! Get back on your feet! I messed up. ไม่ก็คือจะ มันเดี๋ยวหาควิกคีย์ตรงนั้นก่อนนะ Switch! How's this? How's that? Shatter! To this! How's that? โอ๊ยเชี่ยหลบไม่ทัน Shatter! To this! Shatter! To this!
บสิวะโอเคตายเยอะไปหน่อยโอ้เมื่อกี้เป็นอะไรกันน่ะ That beast was anything but normal. Hey! โอ้โหตำรวจมาตอนจบป้าจ๋า Sash! Thank the stars. โอ้ขอบใจมาก You're not hurt, are you? หนูไม่เป็นไรใช่ไหม Oh, Sash. We saw how you tackled that thing, Adel. ฉันเห็นจะจัดการตัวนั้นแหละ You two were awesome with a capital ผู้ A. นายสุดยอดไปเลย Right, Commander? ใช่ไหม I told you he knows his stuff. That he does. Even without that strange power, his swordsmanship goes beyond his ถึ years. งไม่มีพลังประหลาดนั่นน่ะแต่ว่าฝีมือก็คือเกินอายุไปเยอะเลยล่ะ He and the young lady here were so in sync, I thought my eyes were playing tricks on me. เขาแบบโจมตีได้กันแบบพูดภาษาได้ดีมากเลยอ่ะ It's because of you both that Rosalind and my little girl came out unharmed. เป็นเพราะคุณให้โรสลินกับลูกสาวของผมปลอดภัย I can't possibly thank you enough. ต้องขอบคุณมากๆเลย The other travelers who were along the highway are fine as well, save for a few minor injuries. นักเดินทางที่เหลือก็ปลอดภัยดีก็มีบาดเจ็บนิดหน่อย Adel, Karsha, you've got our gratitude. ไอเดียคาชาต้องขอบคุณมากๆเลยนะโอ้ยน้องเขิน Gren. เกรน Rosa. โรซ่า Didn't even realize you left town. ไม่รู้เลยเธอออกจากเมืองมา It's a good thing you're okay, though. ดีแหละที่ไม่เป็นไร I don't think your folks could take it if something happened to you, too. Oh, right. Me and Rosa here have been friends since we were little. อ๋อเป็นเพื่อนสมัยเด็ก So กัน I นะ owe คะ you for saving her, too. Thanks a million. ก็เป็นติดตี้ไปแล้วล่ะ Adel, just what were those creatures? ไอตัวนั้นมันตัวอะไรอะโด That's something we're still trying to get a handle on เรา ourselves. ต้องไปตามหาแล้วนะว่ามันคืออะไร But let's hold off on it until we get back to Karnak. กลับเมืองกันเถอะ Might be a good idea to fill the mayor in on the situation and hash things out ASAP. ต้องไปรายงานสถานการณ์ให้ท่านเมเยอร์ได้รู้ก่อนเลยนะ โอ้ น่าจะแพลงนะคะดีมีด็อกเตอร์มาคอยช่วยเหลือแบ่งเบาภาระงานนะคะ แล้วพวกผู้ใหญ่อะเป็นไงมั่ง สับประหลาดนี่มันสับประหลาดอมตะเหรอคิดว่าฉันโง่แค่ไหนอะฮึจริงๆนะจ๊ะมีคนเห็นจริงๆมีพยานเยอะแยะเลย ถ้าเกิดไม่เชื่อก็ลองถามคนที่ช่วยพวกเราก็ได้เนี่ยจะว่าไปช่วงนี้พวกสัตว์ปีศาจมันโผล่ขึ้นมาเยอะมากๆเลยในช่วงหลายๆวันมาเนี้ยถนนก็คงปลอดภัยเพราะว่าเรากับคาชาอยู่ที่นี่นะแต่ว่าถึงแม้ว่าทุกอย่างจะควบคุมได้แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะปลอดภัยดีแล้วค่อยพรุ่งนี้จะคอยเช็คกันนะคะว่าพวกสัตว์ประหลาดมาจากไหนเดลคาชาใช่ไหมในฐานะที่ได้เพื่อนคนเดียวมาคาแนกก็ขอให้ฉันได้ขอบคุณพวกเธอในนั้นนะทำได้ดีมากไม่มีใครนอกจากสองคนนี้สามารถเอาชนะปีศาจได้เลยเหรอเพราะเขาเป็นแค่เด็กเองนะเนี่ยก็ตอนนี้แค่พวกกำลังพวกเราเองก็สู้ไม่ไหวเลยครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเบลท่าอาจจะต่างออกไปนะเขาจะมีพลังวิเศษอยู่ก็ได้ปรึมสันนะคะก็ต้องไปตามหานะก็รู้สึกว่าเมเยอร์ก็น่าจะไปยืมมือพวกเบลต้านะคะอันนี้สายละ
อนนี้อ๋อพรุ่งนี้พ่อจะมานี่นาเป็นพาเอาโซลิพาโซลิกลับบ้านหน่อยนะเขาไม่ฟูไว้ก็เงียบๆอยู่เหมือนกันแฮะไปพวกเราก็กลับกันเถอะขอบคุณมากๆนะสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวไว้เจอกันตอบแทนให้เป็นน้องดีกว่าอะไรก็กลับที่พักกันเถอะเราไม่ต้องกลับบ้านเหรอต้องไปแวะที่ไหนก่อนอ๋อคุณพ่อประภาคารกับน้องนะคะชื่อลุกนะคะเป็นคนดูแลประภาคารมาขอบคุณเราเนาะขอบคุณครับพี่โหพี่สับมอนเตอร์ได้โคตรเท่เลยค่ะโอ้ตอนนี้ไม่กลัวแล้วเนาะเพราะว่าไอหินที่น้องปาไปมันทำให้พวกเราสู้ได้ไงล่ะเธอรอดชีวิตได้เพราะเธอเลือกที่จะเอาชีวิตรอดยังไงล่ะเธอเห็นไหมเด็กหัวแดงกับเด็กผมทองก็เมื่อกี้น่ารักกันดีเนอะได้ข่าวว่าเขาช่วยคุณคาเพนแล้วก็ซันแล้วก็ลูกชายได้แหละก็ทุกคนล่ำลือในทางที่ดีกันนะคะพาน้องไปนอนนะคะไปกลับที่โรงเตรียมกันเถอะ What a long day. Can't wait to chow down back at the inn. Wait, do they even have any empty rooms? Then again, these cuffs will probably... We can worry about that later. Let's focus on getting some grub for now. ทางนี้อะดูไม่ช่วยอะไรกูเลยนะไอคนที่ท่าเรือบอกเรื่องให้ฉันฟังแล้วล่ะมาเล่าสิโอ้วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นเลยเนี่ยไม่คิดเลยว่าการผจญภัยจะรักนายขนาดนี้เนี่ยผจญภัยนี่มันลากฉันไปซวยด้วยชัดก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าปีศาจมาจากไหนไม่รู้เลยอ่ะพวกปีศาจไม่รู้เลยมาจากไหนนะคะคนของร้านเรียกว่ากรีเกอร์เหรอเดี๋ยวก่อนนะเธอหมายความว่านอร์แมนรู้เกี่ยวกับสิ่งนี้มาตลอดงั้นเหรอปกก็เคยได้ยินว่ามันเป็นแบบพวกสัตว์ประหลาดที่ไม่มีวันตายนะแต่ไม่เคยคิดว่ามันจะมาเป็นฝูงอย่างนี้จะว่าไปเธอก็จะได้ประชุมกับหัวหน้าเบลต้าพรุ่งนี้ใช่ไหมผมว่าเขาจะบอกรายละเอียดกับตรงนี้ได้นะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกุญแจล่องหนนี้ด้วยไอ้กุญแจมือล่องหนนี้ด้วยนะคะโรสลินขอโทษที่มารบกวนการสนทนานะคะแต่ว่ามีคนรออดอกับคาชาอยู่ข้างนอกใครอะHeyo, short time no see. เราไม่ได้เจอกันแป๊บเดียว Almost too short. ก็แป๊บเดียวเองนะแล้วอยากได้มีธุระอะไรเหรอ Come on, buddy. I know it's a little last minute, but after talking stuff out, we decided to throw you to a welcome party. ปาร์ตี้ต้อนรับนะคะ For us? ให้พวกเราอะนะ Don't mind him, Karja. ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ Really,
It's more that we want to repay you for everything you did มั earlier. นจะเป็นการตอบแทนที่คอยช่วยเหลือ All of us are around the same age, so we hope to sit you down for a chat and see where it goes. ก็คนที่อายุใกล้เคียงกันก็จะมาพูดคุยกินขนมนู่นนี่นั่นโน่น I'll กัน just นะ come คะ out and say it. Long story short, we want to be friends with you guys. แบบสั้นๆก็คืออยากจะเป็นเพื่อนกับพวกเธอไงล่ะ Friends? เพื่อนเหรอชัวร์ Hey, you forgetting to ask someone? นี่เธอลืมถามใครไปหรือเปล่าว่าอยากเป็นเพื่อนด้วยหรือเปล่าอ่ะ I promise you won't regret it. เฮ้ยอันสนุกแน่นอน That settles that. We'll lead the way. เดี๋ยวพาไปจ้ะก็พาไปที่ท่าเรือนะคะ Didn't this area used to be a shipyard? อันนี้มันเป็นโรงต่อเรือหรือเปล่า Huh. I'm surprised you know about that. นี่เรือที่เราจะได้ใช้แน่เลย The Sandras. Sandras มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรือลำนี้ไหม They say she's due to be scrapped, but she's been sitting here as long as I can remember. แต่คืออยู่ที่ไม่ต้องนานแล้วล่ะ Right this way, you two. ทางนี้จ้า นี่จะเป็นเรือที่พวกเราได้ใช้แน่นอนนะคะ โอ้ นี่คือว่าที่ปาร์ตี้ของเราสินะ What's all this? นี่มันอะไรกันเนี่ย I'm glad you asked. แหมดีเลยที่ถาม Welcome to the secret headquarters of the Karnak Free Youth Brigade. อันนี้วะเนี่ย นี่มันฐานทัพลับของเราหนุ่มสาวอย่างนั้นเหรอ Ugh. Are you really still set on that whole youth brigade thing? You never change, Gren. By which I mean never learn or grow up. แบบไม่เคยไม่โตเลยนะเนี่ยนายนะ Typical Gren the goofball. Oh yeah? You want to say that again to my fist? Now, break it up, boys. Is this any way to act in front of our guests? มาพอได้แล้วนี่มันไม่ควรทะเลาะกันต่อหน้าแขกนะจ๊ะ Wait, you're... Actually, now that I get a good look, this room's full of familiar faces. อันนี้มีแต่คนหน้าคุ้นแน่ๆในห้องนี้ เราเป็นเพื่อนกันมานานแล้วเหรอ I'll say. All of us were born and raised here in Karnak, so we grew up alongside each other. อ๋อ เกิดและโตที่นี่กันนะคะ This place has been our usual gathering spot ever since we were little. เป็นที่รวมตัวกันตั้งแต่เด็ก I'm a bit older than the others, though, so it's been some time since my last visit. อ๋อ นี่ก็คือเบลก็โตคนอื่นหน่อยก็อาจจะไม่ได้มาที่นี่บ่อยๆในช่วงหลัง So yeah, we still get together here every now and then. The two of you wound up our main topic of discussion today after everything that's happened. No sooner did we consider inviting you over than Gren the goofball here bolted out the door. Sorry for letting him off his leash. I'll bet he's pestered you half to death by now. Keep calling me a goofball, and I might actually go brain dead. That... No worries there. Your brain's been fried since the minute you came out the womb. We really are sorry about the trouble. Still, there are a lot of things I'd like to ask you two ๆ about. เลยอยากถามพวกเธอสองคนเยอะแยะเลย We may be in the same age group, but there's a certain aura of mystique around you. ก็จะอายุพอๆกันแต่ฉันรับรู้ได้ถึงเหมือนกับออร่ารอบๆตัวเธอ I couldn't agree more. Would you mind going into detail about that power you used to save us? พอจะบอกอะไรเองเกี่ยวกับพลังที่พวกเธอได้ใช้ช่วยพวกเราไหม I get the sense everyone here is trying to make you feel welcome in their own little way. You're not obliged to humor us, of course, though I suppose you... Don't forget, the less these people know about my background, the better. ก็พยายามไม่พูดถึงเรื่องภูมิหลังของคาชานะคะจะได้ไม่มีปัญหา I'll let you take the reins here, so try not to slip up. จะให้นายจัดการตรงนี้นะแล้วก็อย่าเผลอเปิดปากใช่ล่ะ Well, no need to be shy. มีแค่มิราเบล Have ที่ a รู้ seat ละ over มั้ง here and make yourselves comfortable. ตามสบายจะตามสบาย You travel around in search of adventure? นายเดินทางไปทั่วเพื่อตามหาการผจญภัยงั้นเหรอ Get out of here! That's flippin' ไป awesome! กันเลย Now I can see why you were so excited about the story of the Sea King's throne back เข้า at the ใจแล้ว end. ว่าทำไมนายถึงตื่นเต้นกับเรื่องเล่าบัลลังก์ราชันสมุทรนะ And everything you know about sword fighting is self-taught?
man, the life you must have led. โอ้แล้วที่การใช้ดาบของนายคือนายศึกษาเองเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลย And only 17 too. เพิ่ง17 That เอง makes อะ you the same age as Rafe. อายุเท่ากับเรฟเลยนะ Cruz and I are 16, just 1 year younger. ฉันกับครูอายุ16 And Gren here finally got his dream job with the militia after turning 18, right? อายุ18นะคะเกรน Technically, he's still in training on account of all the trouble he stirs up. That sounds about right. Wouldn't be cram it. I forget though. How old are you, Mira? แล้วมีได้อายุเท่าไหร่เนี่ย I'm sorry. What was that? ถามอายุทำไมล่ะจ๊ะ Might want to walk it back, or your next trip to the clinic might land you in the morgue. Point taken. That reminds me, Rafe. How's working away from home been? แล้วเป็นไงบ้างเรฟทำงานไกลบ้านน่ะ You got a live-in position at the mines in the countryside, right? นายทำงานอยู่ที่เหมืองนอกเมืองใช่ไหมล่ะ Yeah, I've gotten used to it, more or less. ก็เริ่มชินแล้วอะนะ Plus, the pay's decent enough. Anything to help my mom out, you know? แล้วก็ได้เงินเยอะด้วยคือช่วยที่บ้านนะคะ Rafe. Bet you don't get much free time either, Cruz, now that you're helping the family business. นายเองก็ไม่ได้มีเวลาว่างเยอะดีช่วยงานที่บ้านอยู่ Guessing you gave up your goal of being a shipwright? ก็น่าจะล้มเลิกความฝันที่จะเป็นกัปตันเรือกันเหรอเอาคนสร้างเรือใช่ไหมคะ That's just the way it goes. It was only ever a childhood fantasy anyway. มันก็เป็นแค่เหมือนความฝันของเด็กๆเท่านั้นแหละ How are things in the militia, Gren? Commander Gulliver seems pretty put together at least. แล้วเรื่องที่เกาะหาดเป็นไงบ้างล่ะเกรน It's fulfilling work, sure, but the commander's got less of a backbone than you would think. งานก็เยอะนะ And by now, our rock bottom pay is a joke everybody's in on. We can't do much about that except complain to your old man. All that extra money from downsizing the militia staff and budget goes towards the Balta Sea Force's protection fee. แล้วก็พวกเงินพิเศษต่างๆนี่ก็คือไปอยู่กับพวกเบลต้าในฐานะเงินค่าคุ้มครองไปซะหมดนะคะ It was the mayor who made the choice to take that huge chunk out of your funding. ก็คือนายรัฐมนตรีเป็นคนที่ตัดงบของหน่วยกองกำลังทหารไปเองนะคะ Hey, Gren, was it? Am I connecting the dots right about your dad here? Whoops. Did I forget to mention? Sucks to say, but yeah. The guy you talked to at the clinic, Mayor Clement, I'm his son. เป็นลูกชายของนายรัฐมนตรีนะคะเกรนเนี่ย It's ironic. I joined the militia as a way to stand on my own 2 feet, and my dad still finds a way to give me grief. พยายามจะยืนด้วยตัวเองนะคะไม่ได้อาศัยพ่อ Grief is kind of a strong word there, bud. Sorry. All right, you three. You're starting to talk like our regulars over at the tap. Ooh, that bad, huh? We did sound about 3 times older just now. So, how'd you find yourself in these parts, Adol? ดาวมีอะไรให้เล่าไหมมาจากทางเหนือ Up north? จะขึ้นไปเหนือ Oh, now. You're not about to tell us you're actually a Norman, are you? อย่าบอกนะนายเป็นนอร์แมนน่ะ He wouldn't have come on foot if that were the case. I was told you met Dogi and Dr. Flair during your travels. ก็คือเขาบอกว่าเจอโดกี้กับแฟร์ตอนเดินทางนะคะ So how does Karja fit into the picture? แล้วคาชามาจากไหนอะเล่าไงดี Well, I am a Norman. ฉันเป็นนอร์แมนจ้ะ Hell. Well, I think the Norman people come in all different strokes these days. ก็พวกนอร์แมนเดี๋ยวนี้ก็มีคนที่แตกต่างกันไปอยู่นะไม่ใช่เป็นแบบพวกบ้าพลังกันหมดหรอก That's true. Just look at how amicable Einar is. Besides, Karja had a hand in saving us, so... ใช่แล้วคาชาก็ช่วยพวกเราไว้ด้วยนะ Hold that thought. พอเลย What's got you worked up all of a sudden? I hear shouting. And that's not all. ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องอะ Who could that? ใครอะ Gren! Are you in there? นายอยู่ในนั้นหรือเปล่าเกรน Is that you? พ่อเกิดอะไรขึ้น Keep the door shut and listen to me. ปิดประตูไว้แล้วก็ฟังฉันนะ Under no circumstances are any of you to leave that room. ห้ามออกจากห้องนั้นมาเด็ดขาด What? Why not? ทำไมอะนั่น Crap. It won't open. โดนล็อกเหรอ Pops? พ่อเชี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย What's going on out there? Sounds like screaming.
and cannon fire. แล้วก็เสียงปืนใหญ่แล้วก็เสียงกรีดร้อง It's gone quiet. อยู่ก็เงียบไปเฉยบ้าเอ้ย Answer me, damn you! Waiting around in here won't do us any good. อยู่เฉยๆทำอะไรไม่ได้อยู่เฉยๆก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก We gotta see what happened for ourselves. ต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้นเปิดประตูเอ้าเมืองเป็นไปไม่ได้ But why? ทำไมล่ะ Shit! Gren, wait! เกรดเดี๋ยวก่อน That dumbass. จงโง่เอ้ยต้องตามเข้าไป The rest of us are probably better off hanging back. Aye. There's no telling who we're up against, Adam. Let's go check on the command post. Rieger? Switch! Now of all times? Out of my way! นี่มันคือโจมตีธรรมดาไม่เสียมานา โอ้โหไม่เข้าตัวต้องเดินไปเก็บเองเหรอเนี่ย Fire's gotten this far. เมียเละหมดเลย How's that? ทำไมถึงเกิดอะไรขึ้นกันนะเราเห็นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ Switch! Can't get through this way. Let's find another path. มาเลย เมื่อกี้เหมือนกับมีได้ยินเสียงคนช่วยเหลือคนขอความช่วยเหลือด้วย เมื่อกี้เหมือนกับมันไม่ได้สินะ Here too? ที่นี่ก็ด้วยเหรอ Gunnar should have left by now. There's not a single lookout. No Norman worth their brawn would abandon their post. There are Grieger all over too. Doesn't seem like Ren's in the area either. ลองตามหากันเถอะ Ren! Where are you? Answer me! Skeeter. What happened to everyone? อย่าไปหมดเลย Let's get him! เกรนอย่าสด Crap. Adel. Oh? เอ๊ะ Huh? ใครวะเนี่ย A woman? ผู้หญิง Fall back! It isn't safe! ถอยไปซะที่นี่ไม่ปลอดภัย You found some stragglers, did you? A shame they aren't quite what we're looking for. What? จะทำอะไรกับที่นี่
They may have fallen short of the mark, but that doesn't mean they can't be put to good use. I do so despise pointless waste after... The hell are you on about? You there, redhead. Unlike the other inhabitants, still, a miss is a miss. You... Oh? There's something off about you. มาเคลียร์กันเด้รักษาแผลได้ด้วยเหมือนกัน It healed. Grieger, in human เกอร์ form? ในร่างมนุษย์กันเหรอมีจริงเหรอเนี่ยงั้นมันก็ถูกบุกด้วยเกรเกอร์กันเหรอ They're behind it all. ไม่รู้เหมือ But น they กัน damn sure played a part. แต่มันต้องมีส่วนแน่นอน Perhaps a little roughing up isn't... Here they come. นี่มันเดโมจริงเหรอเนี่ยได้เล่นเยอะจัง What say I teach you some discipline? Hold my sight. Shatter to bits. Hold my sight. Shatter to bits. They got me. อย่าหลงสิแน่จริงอย่าหลงสิ That's quite enough of that. Out of my sight. Out of my sight. โอ้เชี่ยโดน Switch. โอเคเดโมยาวมาก Skeeter. This witch. นี่แม่มด You two sure you've got this? ในโอเคกันใช่ไหม I hadn't run off all half-cocked. รักษาไม่หายเป็นไงล่ะนี่มันอะไรกัน My wounds แผลฉัน aren't healing. รักษาไม่หายงั้นเหรอ Don't tell me. อย่าบอกนะ You two are the ones he was talking about. แกสองคนนี้คือไอ้ผู้ที่คนนั้นพูดถึง Another scar for the road. เอาไงเจอสักแผลเพิ่มไหมล่ะ This can't แก be. จะมนุษย์ชั้นเตา You're the Dorson. Never have I been so wretched, girl. Don't come, my minions. ลูกกระจอกฉันจงมา ขอฮิวก่อนได้ไหมอะ What the hell are เชียร์อะไรกันเนี่ย Grieger. All of them. เป็นเกรเกอร์หมดเลย Shred her face into a miserable pile of flesh. ขยี้หน้ามาให้เป็นชิ้น No humiliation. We're on our last legs. Adel. ๆโอ้โหคิงมีย้อนอดีตว่ะ ที่นี่มันที่ไหนอะหลักเวนสวรรค์กันเหรอตายเลยเนี่ยเรา ที่นี่อยู่ที่ไหนกันข้าเจอไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียกพี่เจซื้อเกมเต็มมาแล้วแบบไม่รู้ตัวบอกว่าเนี่ย How's that? เราต้องอ้อมมาสินะ เ
เขาชื่อเดิมตัวอะไรน่ารักจังเอ้าจะมีแท่นให้ทำไมให้เกิดมันโดดไม่ถึงอ่ะโอเคน่าจะเป็นเอาไว้อัพซัมติงแน่เลยใช่ไหมใช่ไหมแทนบอกไปไม่ได้บอกว่าใช้ได้มันควรจะใช้ได้ถ้าเกิดมันมีให้เห็นเนี่ย It should be a good spot to rest. ใครอะมีคนแก่ๆรู้ไหมครับเพื่อนผมอยู่ไหน Friends, เพื่อน you're the only person I've seen. เป็นคนเดียวฉันเห็นนะ It isn't oft I get visitors on this island as it ไม่ is. ค่อยมีแขกมาที่เกาะที่สักเท่าไหร่หรอก Or นะ perhaps I should say that those who come to visit I see. A pleasure to make your acquaintance at all. นี่พ่ออาชาไปเนี่ย Welcome to Viewpoint Isle, ยินดีต้อนรับ the สู่ site of my solitary existence. มันคืออะไรวิวพอยต์ Long have I been waiting upon this island. ดิฉันมารอ So คอยที่เก่อน long, in fact, that in time I have forgotten to what end I do. But be that as it may. บัฟ You, on the other hand, appear to have elsewhere to return. I wish you all the ข best. ออวยพรให้เราทำอะไรได้ฉันได้เลยกลับมา Adel! This is no time to be spacing out! You okay? ได้พลังอะไรมา พลังใหม่ Slay them at once. How's that? Crumble! How's that? How's that? What was that พ power ลัง just อะไรนะ now? เมื่อกี้ นี่แค่ได้จะแค่บทแรกๆเลยนะคะ chapter หนึ่ง This move out! Right. No pity, no mercy, no ไม่มีความปราณีไรความปราณีฉันจะไม่ยกโทษให้แก over. Evie, to me. ไอ้เหี้ยตัวเบอร์เริ่ม I don't care how many limbs you have to tear off. ไม่แค่แกต้องฉีกแขนฉีกขาเท่าไหร่ Seize those gutter snipes and drag them back before my ลากมันไป feet. อยู่ที่ทัดเท้าฉัน ต้องใช้ตัวนี้จริงดิ Let's hide out at the old ship. We can flee town from there. Yeah. Rose. ต้องหนีจากเมืองแล้วแหละ Holy. เชี่ยอะไรเนี่ย That walking mountain. Another Greeker. กี่เกิดอีกตัวกันเหรอ Adel, there's a shortcut to the shipyard over this way.
มีทางลัดไปทางเกาะเรือตรงนั้น Adel, Gren, hurry! ล้านวิ่ง The road's blocked. How's that? แล้วเกรนนี่มึงไปไหนอะ Let's break through. The hell's that musclehead's problem? Either keep running or die wondering. How's that? โหมีทางแท็ก Now it's barrels? เชี่ยว้าวมีมินิเกมให้เล่นด้วยระบบภูเขาเผากระท่อมมาก This way! The bridge! Monostring across! Rotate card! อ้าว He caught up to us! มันตามเรามาทันแล้ว Fight our way past! Let's tackle it together! โอ้ย โอเคนี่ขี้โกงอ่ะวิ่งตามหลังแล้วโดดไปข้างหน้าเฉยว้าว Down this way! We'll slide to the bottom! A fallen tree? Grapple over it! อ้าวเจ๊กดแล้วนะทำไมเลยให้เล่นเยอะจังรู้สึกเหมือนเล่นเกมดิสนีย์สมัยก่อนนะไม่สิแฮร์รี่พอตเตอร์ใช้คำว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ดีกว่ามันเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์สมัยก่อน We'll slide to the bottom! A fallen tree? Grapple over it! Stop! They're already here? Then where did everyone else go? ทุกคนไปไหนกันหมดอะ Hey, anything turn? เฮ้ยมันคุยกันได้ด้วย Nah. Am I crazy, or are those things talking? พูดกันได้ด้วย This humanoid Grieger might be a nastier threat than we Those brats from earlier must have been the only ones hiding. Oh มันจะ yeah. ซ่อนอยู่แถวนี้แหละ And where are they? มันอยู่ไหน I อะ brought them along with. All humans are to be. They were captured? โดนจับไปแล้วเหรอเนี่ยใจเย็นใจเย็น Stay calm. Screw that! I'll save them alone if I have to! ดีมาก What can you possibly มึง do? ทำเฮียอะไรได้ Son of fuck! Adding fuel to the fire will just make everyone burn. อืม We're out of escape routes. ไม่มีทางหนีแล้วจ้าคิดว่าที่ทำอะไรอ่ะ Don't have the strength left to trade blows with that lunk. So instead, I'll hack off my hand and act as a decoy. จะทำเป็น That เหยื่อ way, รอดแทน only one of us has to go down. ไม่คือก็บอกคือฉันสิคะจ้า
You proposing we get out on that ship? ใช้เรือนั่นแหละ It's นะ practically falling apart. มันแทบจะเป็นชิ้นๆอยู่แล้ว Well, we got nothing to lose trying. แต่ก็ไม่มีอะไรต้องเสียเนาะเกิดขึ้นเลยคนแล้วโดกี้กับด็อกเตอร์เป็นยังไงกันบ้างเนี่ย Alright, we're shoving off. ออกกันแล้วล่ะก็ไปตามหาเพื่อนนะคะ We made it to open waters. Let's try and meet up with the Balta Sea Force for now. ตอนนี้ก็อยู่ทะเลเปิดแล้วไปหาพวกวอเตอร์กันดีกว่า Goes to show how off the wall this is. The lighthouse has gone dark, so the Sea Force should realize something's arrived before long. พาคารเมื่อตอนนี้พวกไอกองกำลังทะเลก็น่าจะรู้นะเกิด Just อะไร our ขึ้นป luck กติ this had happened while Grimson's away. กาชา I'm still in rough shape. ตอนนี้ก็ยังแย่อยู่ โอเคไหม Come here. I'll teach you the basics of handling a ship. ฉันสอนให้ Short break will do me some good anyway. โอ้นายจับจุดได้เร็วกว่าที่คิดนะเนี่ยก่อนที่จะลืมเอานี่ไปสิแผนที่โอ้โหอุตส่าห์ให้เล่นด้วยนะ They're not coming after us. We were right to escape by boat. Set our heading west-southwest. First step is to meet up with the Balta Sea Force. How about that? Guess I can leave things be. I should have some of my strength back after resting up a bit. เดี๋ยวขอพักหน่อยพักเอาแรงหน่อย The helm's all yours in the meantime. มีอะไรให้เล่นเยอะมาก ปีจะถึงวะเนี่ยถึงแล้ว I'd place us around halfway between Karnak and Balta Island right ครึ่ง now. เกยอยู่กลางทางครึ่งทางแล้วตื่นเร็วจัง Seems you're starting to get a feel for steering. ก็เริ่มขับเรือได้แล้วนี่ก็คนสอนดีอ่ะ ก็ใช้พลังวานะของตัวเองยังไงล่ะ About those humanoid Grieger, by the way. อยากรู้เหมือนกันว่าพวกนั้นเป็นใคร Your guess is as good as mine. The bestial kind's been showing up here and there in Obelia Gulf for a long time now. Me and Grimson, my old man, have been wiping him out with no one else the wiser. เคยจัดการพวกมันไปแล้วเหรองั้นก็เธอปกป้องที่อ่าวนี้มาตั้งนานแล้วสิ I did what I was ordered. End of story. ฉันก็ทำแค่ที่ตามสั่งเท่านั้นแหละคือไอ้คาชากับพ่อคือจัดการพวกนี้ไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ I think Grimson's been making some kind of investigation into the Grieger too. คุณสันก็น่าจะไปตรวจสอบเรื่องกริกเกอร์เหมือนกัน But he still won't tell me a damn thing. เราไม่พูดเชียร์ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเลยนะคะ Other than that, I should look into him myself if I'm so curious. เลยต้องไปค้นหาด้วยตัวเอง Or that carving one's path through the waters is the Norman way of life.
แล้วก็ปิดเงียบเรื่องมาหน้าด้วยไหมนะ Haven't heard so much as a scrap about it. Apparently, I started being able to use mana at around 10 years old. Ever since, I've been tasked with culling the Grieger herd without ever knowing why. I always assumed an explanation would follow once I became a full-fledged warrior. บอกว่าเขาก็คือน้องจะแบบคิดว่าพ่อจะอธิบายตอนที่น้องโตแล้วนะคะ So, with that as my guiding thought, I worked as hard as I could, and in what way are we anything? เหมือนกันเลยฉันนี่ไม่รู้เลยเกี่ยวกับทะเลที่ในหมู่บ้านภูเขาอ๋อคือบนเขานะคะ And now you're just playing me for a sap. How could anybody be oblivious to the... Wait, is that what ends up happening when you're born and raised in the mountains? ในเกิดกับโตบนภูเขาวะเหรอ So, there's folks out there who know nothing about the ocean. And I knew nothing of them. ก็เคยได้ยินเกี่ยวกับคนที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับทะเลนะแล้วก็เป็นเหตุผลที่ฉันเริ่มออกไปจนภัยยังไงล่ะ That right. So the reason you set off was to learn more about the ocean? ที่นายเดินทางก็เพื่อให้รู้เรื่องเกี่ยวกับทะเลงั้นเหรอมหาสมุทรสิ I wonder, is there more I'd like to find out too? ฉันก็จะสามารถไปเอาไว้ตามหาได้เหมือนกันไหมนะ About myself? เกี่ยวกับตัวฉันเองอะอ้าวทำไมอะ Huh? Not sure. Something about you just raises my hackles. Why did it... นั่นเรือของ Something the matter? ตรงนั้นน่ะกองเรืออะไรก็ไม่รู้ Those ships. เรือพวกนั้นเกรเกอร์ก็ขับเรือได้ What the fuck? It's the Grieger. No two ways about it. พวกมันมีเรือด้วยเหรอ Not just one either. ไม่ใช่แค่หนึ่ง It's a whole miniature armada. มาเมื่อกี้เป็นขโยงเลยจ้ะ They've got us in firing range. We're too short on manpower to fight our way out. เรามีคนน้อยไป One อะ extra pair of hands on deck would at least give us a chance. ถ้าเกิดมีสักคนหนึ่งจะช่วยได้เยอะเลย Look no further then. ตื่นแล้วเหรอ You mean about Karja? I'm not the sharpest tool in the shed, so let's just focus on what's in front. What can you do? ทำอะไรได้มั่ง I took artillery training as part of my drills in the militia. ใช้ปืนเป็นสินะ Cannon duty it is. Sure thing. I'll give him. All right, Adel. Prepare for naval combat. การต่อสู้กันทางทะเลเฮียนี่มันนี่ Chew on this. ไอ้เชียหลบไงวะเนี่ยไม่โดนหรอกแบลถึงไหมเนี่ย โอ้ย หนีกัน Chew on this. Eat it, you bill-sucking wretches. So glitch it! โอ้ต้องข้างๆเท่านั้นเลยเหรอ This. โอ้โห มีอะไรให้เล่นเยอะเกินเดโมเชียอะไรเนี่ยเยอะยาวโคตร
Reinforcements? กองกำลังเสริม There's no end to them. นี่มันมีไม่จบไม่สิ้นเลยเนี่ย They're out to ram us. จะขนาบข้างเราแล้ว Who the heck? พอปะคุณหน้าพวกเขาไงโรมูลหรือว่ามาธาพวกมาธาใครอ่ะไม่ใช่กุนหน้า Right then, full speed ahead. Send a message to all vessels. Maintain spindle formation and crowd sails. From there, proceed as planned. Aye, sir. บักกู Balta Sea Force, close in and prepare to board. โบต้า For hard. พ่อจ๋ามาแล้ว Talk about swashbuckling. There's not a trace of fear on any of them. เขาไม่กลัวเลยอ่ะ We แน่ wouldn't นอน have the right to call ourselves Normans otherwise. ไม่งั้นไม่เรียกตัวเองว่านอร์แมน Still, หรอก they're against the undead. It's a losing battle. Not for him. ป๋ามาแล้วโอ้โห Moment of truth. Let's get this over with. จัดการมันดีกว่า Fight well, เจ้า Jarl คริมสั Brimson. น I won't be long. ไปไม่นานหรอกเฮียป่าเท่โคตรได้เล่นป่าไหมเนี่ย To ya. Too bad. It's the last you'll ever get. อีกเงี้ยป่าโดนตัดบทแน่นอนเชี่ยสงสารวอนเลยเนี่ยคลานหนีเมื่อกี้เนี่ย How did one guy do all that by himself? โอ้คนเราทำไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ Is he who I think he is? นี่เขาใช่คนนั้นหรือเปล่า Grimson Balta. กริมสันเบลต้า My old man, and the Jarl of the Balta Sea Force. หัวหน้าแห่งเบลต้าซีฟอร์ส It's not just mana either. แค่มาหน้า He นะ triggered what we call a berserker ตอนนี้อยู่ state. ในสภาวะเบอร์เซอร์เกอร์ What เบ now? อร์เซิร์กอะไรนะ On top of wielding mana, he can go berserk whenever he pleases. It's a form of combat that only develops in a select few, turning their heightened emotions into เบอ raw ร์เซอร์เกอร์ power. นะคะเบอร์เซอร์เก The อร์ user gains monumental strength at the cost of their senses, causing them to fight till their stamina runs dry. But from what I'm told, Grimson's got the power to bend it to his will. อีซี่เกมของคุณพ่อแม่ Excellently done, my สุด Jarl. ยอดมากครับท่านหัวหน้า The enemy force is on a reciprocal course. In retreat, most likely. Shall we give chase? มันถอยทับไปเยอะนะไม่ตามนะ Pass. ไม่ต้อง Those whoresons are like a lizard's tail, the way they always come back. พวกนั้นก็เหมือนหางกิ้งจกแหละเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาได้ใหม่ I ain't letting you put my nose to the grindstone all willing. Be that as it may, do you suppose they were intending to turn Karnak into their stronghold? Far from it. They were only there to mount a search. Still, to think those Grieger would cobble together a whole damn fleet of their own. ๆไม่ควรสูบบุหรี่นะคะ น่าจะมีเตือนไว้นิดนึง Guess that means the time's finally arrived. เวลาได้มาถึงแล้วสินะ Hey, that ship's closing in on us. เดี๋ยวมันเข้าใกล้เราแล้ว คือไม่ The คิดว่า Nordics, flagship of the Balta Sea ดอก Force. เกสเรือหลักแห่งเบลต้าซีฟอร์สนะคะ Princess, I am relieved to see you unharmed. ก็ยังช่วยหน่อยที่ปลอดภัย Same to you, Gunnar. เช่นนั้นกุนง่า Not once did I expect such an ordeal to befall Karnak. ไม่มีใครคาด
คิดถึงสภาพของฟอน่าของคานาที่เละตุ้มเป้งงั้นเลย You would have avoided it entirely had I not insisted you remain there. It's fine. We'll be sending a scouting party to the town at once. เดี๋ยวจะให้หน่วยค้นหาไปที่เมือง Though you must be exhausted, we would have you recount the events to us later. น่าจะเหนื่อยอยู่ตอนนี้พักผ่อนอยู่มั้ง Hoy there, Karja. Really went through the grinder today, huh? Grimson. เรียกพ่อก็กริมสันนี่เลยเหรอ What's with the getup? You suddenly develop an eye for fashion? เป็นไงเนี่ยรู้สึกน้องแต่งสวยใช่ไหมลูก Bite your tongue. I suppose that's neither here nor there. Not with everything going to hell in a handbasket. That boy over there, the mana user? ไอเด็กคนนั้นก็เป็นคนใช้ผู้ใช้มานาด้วยกันเหรอ Seems to me like that goes the other way around, too. I've heard bits and pieces about what you've been through. จะก็ได้ยินมาบ้างแล้วที่ผ่านอะไรกันมาบ้าง Probably has your mind swimming in questions. I've only got one thing to say, though. เธอคงมีอะไรอยากจะถามเยอะเลยแต่ฉันตอบได้อย่างหนึ่งแหละ You, lad, are gonna be helping us out. เธอจะช่วยพวกเรา Can't have enough mana wielders in these trying times, am I right? Crimson. Hey! Hold on! Those goons kidnapped the entire population of Karnak. ไอพวกนั้นมันลักพาตัวคนในคาหนักไปนะ They what? What อะไรนะ We didn't realize it had come to that point. เราไม่คิดเลยว่าจะมาถึงขนาดนี้ Protecting the town was part of the deal my pops made with you, wasn't it? การปกป้องเมืองเป็นข้อตกลงที่ทำกับพ่อฉันไม่ใช่เหรอ So go save them. If you don't, who will? ถ้าเกิดแกไม่ช่วยแล้วใครจะช่วย Oh yeah, you're Clement's boy, ain't you? เป็นลูกของนายกสินะ Let me offer a little reminder. เดี๋ยวขอเตือนความทรงจำเลยหน่อยนะ We Normans ain't defenders of justice. We're lawless brigands. พวกเราไม่ใช่ผู้พิทักษ์ความยุติธรรมหรอกนะแต่เราคือผู้ไร้กฎต่างหากถ้าเกิดมีต่อคือไม่ก็คุ้มเกินเดโมแล้วนะโอ้ยมันยังไม่จบจริงเหรอเนี่ยที่เจซื้อเปล่าวะ It's in sight. เดี๋ยวก่อนนะนี่เจซื้อหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะนี่เจซื้อเกมเต็มเปล่าวะเอ๊ะกำลังมองนี่เจซื้อเกมเต็มหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะคืองงขนาดต้องกลับไปดูในสตรีมคิดดูเดโมจริงๆนะคะมันคือเดโม The headquarters of the Balta Sea Force, and our home, Balta Island. นี่กองบัญชาการบัลต้านะคะเกาะบัลต้า It needs to be. It's also the main port for our warships. Man. I don't have a clue myself. ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน But based on what Grimson said, แต่ที่กริมสันพูด you might be the one holding the key to all of this, Adol. หน่อยเป็นคนที่กุมกุญแจของทุกอย่างก็ได้อดอ Let me offer a little reminder. We Normans ain't defenders of justice. We're lawless. We honor our contracts, but we do it our way. เราก็ตกลงตามสัญญาไว้แต่ก็จะทำในตามแบบฉบับของทางเรานะคะ You there, Red. ไอ้หัวแดง Where'd you say you came from? บอกว่ามาจากที่ไหนนะอิสเรีย Hey, kid, stop screwing around. Ain't Asteria that Devil's Island place? มันเป็นเกาะปีศาจไม่ใช่เหรอ Not even we could get past the storm wall around it. ขนาดพวกเรายังฝ่าพายุไปไม่ได้เลย Heard an odd rumor the day before yesterday up in Promalock. Seems some red-headed kid from the north was able to get rid of the storm wall. ได้ข่าวว่าเด็กหัวแดงสามารถทะลุผ่านพายุมาได้นะคะ Well, would you look at that mane? Way I hear it, hair that color you only find in the northern European mountains. ก็ดูไอ้หัวแดงๆนี่สิก็ไอ้แบบนี้มันเจอได้แต่ฝั่งภูเขาทางทิศเหนือของยูโรปังเท่านั้นแหละ Gunnar, what do you make of this? ว่าไง Surely it can't be.
Then again, given what happened back in Karnak, things are starting to get real interesting. ชักเริ่มน่าสนใจขึ้นมาแล้วสิ It's clear to me that you're a pluckier lad than you look, Red. อาจจะมีดีกว่าคิดนะไอ้หนู For now, I don't care whether the rumors about you are true or not. You keep to our stern till we're back at the island. And you're staying here with him, Karja. ให้คาจาอยู่กับน้องไป shouldn't we take him into custody? ไม่ต้องจับกุมตัวไว้หรอครับ He ain't going anywhere, right? เขาก็ไม่ไปไหนหรอกใช่ไหมล่ะ Kept at arm's length, huh? Nothing. Anyway, we're about to enter port. จะเข้าท่าแล้วนะเดี๋ยวอะไรจะจบไปเนี่ยจนต้องร้องขอชีวิต Stakes coming out of the ocean? อันนี้มันออกจาก They're barricades to keep attacking enemy ships away. เป็น There are a barricade lot of นะ watchfires burning tonight. We've got more. พี่กริกเกอร์มาที่นี่ด้วยเหรอ I don't think so. มันไม่มาหรอก Everyone's probably just on high alert after realizing something went wrong in Karnak. แค่ทุกคนอยู่ในสภาวะระวังตัวหลังจากที่เห็นว่าอะไรเกิดที่คาหนักแล้ววะนะ More importantly, you two, get ready to dock. เตรียมตัวเทียบท่าได้แล้วใช่คือปกติแล้วว่าตอนที่แบบกระทืบบอสในดันมันควรจะแบบโอเคมันไปเล่นต่อในเดโมนะนี่คือแบบมึงเป็นใครมาบอกมาฉันสิ And what's with the beat-up old boat? แล้วทำไมมากับเรือเก่าๆวะเนี่ย You prisoners of war or something? เป็นนักโทษหรือเป็นเฉลยอะไรหรือเปล่า It's me, Karja, คาชาจ้ะ Prince's daughter. ลูกสาวเป็นผู้สานเองคาชา Princess? เจ้าหญิง Why are you dressed ทำไม like แต่งตัว that? เงี้ย And why'd you sail in on this แล้วไม่ขับข junker? ยะมาเนี่ย A lot happened in Karnak. มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเยอะที่คา And หนัก these two are with me. I need to report in about him ASAP. เดี๋ยวเขามาจากไอ้ของนี้ก็มาด้วยกันกับฉันเนี่ยต้องรายงานให้เร็วที่สุด One of them is Mayor Clement's son. I'll look after him from here. คนหนึ่งเป็นลูกของนายกคลีเมนต์นะคอยดูแลเขาด้วยท่านกุนน่า War Chief Gunnar! แฮปปี้ฮาโลวีนค่ะ Are those Grimson's orders? อันนั้นเป็นคำสั่งของกรุงสัมได้เหรอ Yes. Okay. Our contract states that in the event of an emergency, we are to protect the mayor's family. คือสัญญา มีบอกว่าถ้าเกิดอยู่ในสภาวะฉุกเฉินเนี่ยต้องคอยปกป้องครอบครัวของท่านนายกด้วย Gren, was it? Would you come ใช่ with ไหม me? จะมาด้วยเปล่า Like I've even got a choice. ทำให้กับฉันมีตัวมีให้เลือกได้เนี่ย This is for your own safety. Adel, please don't worry about him. นี่ก็เพื่อความปลอดภัยนะไม่ต้องห่วงหรอก As for where you'll stay, Adel, Miss Karja! Hey, Easer. Came to welcome me back? it seems everyone's gotten word of our return. Yes, I'm glad you're all safe. ดีใจที่คนปลอดภัย You must be Adol. Is that right? เป็นแอดโดใช่ไหมครับ ใช่แล้วเธอคือใครเหรอ My name is Isa. I am a servant to the Bolter family. ต้องเป็นคนทรยศแน่นอน เป็นคนรับใช้ของครอบครัวเบล You'll ต้า be นะ staying คะ at the Bolter family lodge this evening, Adol. จะอยู่ที่กระท่อมของตระกูลเบลต้า Please allow me to escort you there. ให้เป็นคนดูแล Seems I can leave the rest to you. ในเส้นเธอจัดการแล้วกันเนาะ With that, Princess, I take my เดี๋ยว leave. งั้นขอตัวก่อนละ The Jarl will explain what comes next in due time, I'm sure. เดี๋ยวไว้อธิบายทีหลัง Got it. Now then, follow me, Gran. ตามผมมาเกรน Well, Adel, be seeing you. ไว้เจอกัน Shall we be on our way as well, Miss Karja? Yeah, let's. โอ้โห ก็ให้เล่น Are เย you อะจัง hurt, Miss Karja? Or perhaps you feel unwell from inhaling too much smoke? I'm fine. Always the worry ward, aren't you? It's been one unprecedented circumstance after. นี่ขนาดเจไม่ได้แบบไปคุยเล่นอะไรเลยนะ โอ้แล้วก็หมู่บ้านนี้จะลุกเป็นไฟในตอนหน้านะคะอืมอืม
มาค่ะนะคะไปที่กระท่อมเพื่อพักผ่อนกันเถอะ Beyond those walls is the residential area. The mayor's son will be spending the night there. The guy looked dead on his feet. But I guess I can't blame him. Our lodge is over there. About time we rest for the day ourselves. เดี๋ยวว่ามันยาวที่หายห้องใหญ่จังเลยนะเนี่ยเป็นห้องรวมอยู่ด้วยกันรวมกันนะคะให้ใช้ห้องข้างๆยังดีไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันโอเคจะได้จบเดโมไว้เนี่ย See you tomorrow. เจอกันพรุ่งนี้นะเกิดเรื่องอะไรมากมายแล้วเกินวันนี้เอ้าต้องนอนด้วยกันเหรอเนี่ยHurry up and get over here, damn it! มานี่ Now, listen up. ฟังนะ Nothing pisses me off more than something coming between me and a good night's sleep. ไม่ต้องมายุ่งมากวนเลยล่ะแล้วก็นอน โอเคใช่ไหม ที่จะนอนที่นี่ด้วยนะ We have to bunk together like sardines during most sea voyages anyway. ได้แดงไมโซเล็กใช่ So, I'm used to it at least. Besides, you're the type who can bed down wherever, right? อยากจะนอนตรงไหนก็นอนเอาดับแล้วเร็วจังก็ยังดีมีเตียงให้นอนเป็นช่างเป็นวันที่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายเหลือเกินหลับดีกว่าถ้าเกิดมีต่อคือมันไม่ใช่เดโมแล้วนะไอ้เหี้ย คือเล่นด้วยความรู้สึกว่าจะเป็นเดโมมันไม่ใช่เต็มเกมเต็มนึกออกปะตื่นได้แล้วท่านอนคุณสตรีมากไปเขานอนไปก่อนแล้วกัน Let's not go this way. ที่ตอนนี้คุณแจเดินไม่กระแทกกระทันโอ้นี่ห้องนอนเราเหรอเนี่ยดูดีเชียวโอ้ท่านป้า Sleep well? ไงหลับได้สบายไหม Hey, now, you can't have been that unless you weren't up to no good in my wife's room, were ya? วันนี้ห้องเมียพี่เหรอ She's been dead a long time anyway, เสีย so... ไปเมื่อนานก่อนแล้ว แม่ของคาชางั้นเหรอ More importantly, let's eat breakfast. After that, we'll conduct a thing. I want you there for it at all. โอ้โหแม่เจ้าเดี๋ยวว่าเชื่ออะไรวะเนี่ยอันนี้เป็นการประชุมนะคะ
อ๋อนี่เป็นการทักทายค่ะถามสารทุกข์สุขดิบนะคะเอาล่ะเข้าเรื่องไหมคานักถูกโจมตีเมื่อคืนนี้นอกจากลูกชายของท่านนายกเทศมนตรีเราชาวเมืองก็ถูกพาตัวไปหมดเลยอันนี้ต้องโจมตีมันให้มันรู้ว่าเจออยู่กับใครถูกพวกกรีกเกอร์เป็นคนโจมตีคาแนกนะคะโจมพวกปีศาจที่เอาชนะได้ต้องมีมานะเท่านั้นกันเหรอไม่เคยเจอตัวจริงเลยแล้วมันไม่ใช่แค่กรีกเกอร์ธรรมดาด้วยนะมันมีพวกกรีกเกอร์ที่รูปร่างคล้ายมนุษย์ด้วยแล้วก็รวมตัวกันเป็นกองทัพเมื่อคืนฉันเจอกับมันกับตาตัวเองเลยล่ะฮะกรีกเกอร์รูปร่างมนุษย์อย่างนั้นเหรอแล้วแถมในขนาดมีกองเรือด้วยแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยพวกพวกศัตรูมีแผนการมีการวางแผนมันก็ไม่ได้แค่ถูกฆ่าง่ายๆหรอกนะแล้วท่านเห็นด้วยตัวเองหรือเปล่าท่านกุนแน่พวกเราเห็นกันหมดเลยจ้าเฮ้ยน้องผมแดงน่ารักมีแต่ท่านหัวหน้ากับองค์หญิงที่ใช้มานาได้ที่เหลือพวกเราก็ทำอะไรไม่ได้นะฟิเลียล่ะเดี๋ยวมานี่สิเขาคืออดอลคริสตินไม่ได้อยู่คนแถวนี้แต่วันก่อนเขาสามารถใช้พลังมานาแล้วก็สามารถเอาชีวิตรอดจากการขนาดตอนที่ขนาดถูกบุกจู่โจมได้นะคะแล้วเขากับลูกสาวฉันทำงานด้วยกันอยู่ตอนนี้มีคนอื่นนอกจากเผ่าเราใช้มานาได้จะช่วยจัดการพวกเกรเกอร์กันนะคะไม่เคยได้ยินเลยว่ามีคนนอกเผ่าใช้มานาได้ก็ไม่เถียงไม่อะไรนะทำอะไรก็ทำไปเลยถ้าเกิดเด็กคนนี้ได้รับการอำนวยพรจากมานาแล้วก็เราก็ได้แต่ก็คือเขาต้องถูกเลือกโดยท่านโดยพระเจ้านะแต่เขายังเด็กอยู่เลยนะไม่ทำเป็นผู้ใหญ่ดีเลยแต่ก็คุณเจ้าหญิงก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอแล้วก็มีคิมสันก็ให้เรากับเจ้าหญิงนะคะไปตะลุยกัน2 คนสินะเดาเอาไงช่วยกัน I wonder, is there about myself? ให้เราไปค้นหาตัวเองนะคะไปนี่อะไรเอ่ย
ประดับนะคะให้ไปที่เกาะเล็กโตให้ไปทำอะไรคะอันนี้คือการทดสอบฝีมือสินะพาเร็วI'm Philia of the Balta Sea Force. Nice to meet you, Adel. คุณอาร์ตคะคิดว่าคุณอาร์ตน่าจะเล่นเดโมมาแล้วอีกไกลไหมคือไม่คิดว่าจะขนาดนี้ไง So, despite the big fancy name, the rite of brotherhood is actually pretty simple. First, we take a boat to Lecto Island. There, you and the princess will disembark. ก็เดี๋ยวจะเดินทางพี่เกาะเล็กโตกันนะคะ I've got to go too. ต้องไปด้วยเหรอ Well, of course you do, ไปดิ princess. This whole thing is about you two becoming partners. อยากเล่นเดโมไม่จบ What the fuck The rite is performed in pairs by tradition. Even if that weren't the case. Once ashore, head to the deepest reaches of the island. Then wear the bangle and touch the stone monument you find. Whatever happens after that, you report to me and... Huh? Yep. All there is to... Aside from the wild beast, you'll also need to get a boat and make all the prep... I see. That's right. Any necessities you've got. So whether it's a boat, equipment... No way we could afford to buy our own boat. But we've got the Sandras, so there's no need to rent one either. True. That said, it's pretty decrepit. And by the looks of it, you may want to get... You're not wrong, but we're not... That's how everyone starts out. Those who see promise in building trust is the core. Makes sense. That should do it for the explanation. Once you've got everything in order... Of course. All right. เจ๊จะขอจบแค่นี้นะคะเพราะแบบรู้สึกมันยาว Let's มาก go around the settlement, and we should start with those who are after them. It'd be good. อ้าวก็ไม่มีไอเทมอื่นอ๋อเปลี่ยนสกินได้แต่เราไม่มีสกินนะคะมันต้องจบเดโมแล้วเปล่าวะขนาดนี้ละขอลองถ่ายๆไปก่อนแล้วกันอ๋อปลูกต้นข้าวทุ่งยาบาเล่ขอแยกไปเรานิดนึงนะคะเพราะว่าอยากรู้ว่ามันเป็นอะคือเขาเผลอเอาเกมเต็มไว้ให้เล่นแทนเดโมหรือเปล่าวะ เขาไม่งลิงไม่งั้นเฉย
เกี่ยวข้าวกันนะคะเกี่ยวเธอนะไม่เกี่ยวเชิบก็ทริกนะคะโอ้นี่คือไปถ่ายตังคนนี้ใช่ไหมเหรอคือมาถ่ายตังคนในหมู่บ้านสินะได้เสบียงแล้ว Looking for some weapon?เงินพออยู่แล้วมั้งReal quality stuff, huh? May it serve you well. Oh, มีขายแค่อันเดียวเหรอ May it serve you well. Real quality stuff, huh? Anything else you want? See you later. เอากระโดดข้ามไม่ได้นะคะคือตอนนี้คือเล่นแบบออโต้ไพลอตแล้วอะ Won't be able to see Karnak from here. Hard not to wonder what happened to all of them. อีกาหรือว่าไก่วะเนี่ยวนปุกเลยคูคิวเป็นเป็นนกอีกานะคะอ้วนเชียออกเรือโอ้โหหน้าตาโคตรกุ้ยขอไถเรือหน่อยจ้าเย้ได้เรือฟรีแล้วไม่ฟรีหรอกค่ะแต่ว่าคืนเนี่ยมันจะให้ครั้งแรกกันเนาะยังไม่จบมันยาวมากคือเจอบอสเจอเกมเจอเรือเจอหาเลย
โหมีให้อัพเรือด้วยเดโมจริงค่ะไปเถอะขนาดนี้แล้วให้จงWe're off at last. And with that, good luck with the rest. You're being awful casual about this. Do you even want to be here? Of course. This is your time to shine, Princess. And I intend to see you through it as best I can. Well, we don't plan on slacking off either. Let's get this done, Adel. What is it, Hugo? You seem restless. Maybe we should check around, just in case. Now this is what I call fast! โอ้ต้องมีมินิเกมเกเกอร์ได้เหรอเนี่ย Clinch it! Chew on this! Enjoy! Oh no! Fire! Enjoy! Direct hit! Now! Tại thơm ưng ตกปลาได้ด้วยเหรอ
it'll be like to have a shield brother. Hard for me to imagine, really. You have been going solo during expeditions for a while now, Princess. มีตัวอะไรอีกเก๋เกยแล้วเหรอจะให้เลือกทำไมว่าจะให้หลบหรือจะให้สู้ทั้งที่จะเลือกให้สู้เนี่ยนะ What's up, Princess? You're looking a little sulky. Something on your mind for once? You say that like I've got air between my ears. None of this sits right with me is all. Feels like every last part of it's playing right into Grimson's master plan. Take this right. He just set it up without a word in advance, and off we went. Oh, Princess. You're just at that rebellious age. Come to think of it, my little sis went through something similar. The memories. Shut! A new island! Maybe we can go ashore. Ouch! Be careful, huh? All right, let's disembark. This should be the exact Using a rope? Good choice. This way it'll be hard. There's also the reef story. Before you leave, in the innermost reaches of Lecta, seek out the stone monument deep within. Once that's done, come back here and Great! Oh, mighty Har! Karja Balta! And under your watch... Good luck, you two. จะถึงไหนวะเนี่ยลุยดันต่ออีก All set. Doesn't seem like they're... Agreed. We do know the place. ไปค่ะ อะไรอะสูตรคิว อ๋อมันผสมของได้ คือมึงให้กูได้เล่นทุกอย่างก่อนที่จะจบเดโมเหรอ Let's see. Whew. All finished. What should I do next? About time to head out. It should be a good spot to rest. Stronger the better. Oh, มันน้ำตื้นคือแบบไม่คิดว่าต้องลองขอชีวิตขนาดนี้
เข้ามาเน้นไปที่เป้าหมายดีกว่าเนาะเดโมที่ทางนี้เหรอเมื่อไหร่แต่ช่างเถอะนี่มันไม่ใช่เกมเต็มอะเนาะคือแบบเอาจริงๆด้วยความที่มันบอกว่าเดโมแต่ให้เล่นยาวขนาดนี้มันยาวไปยาวมากนะคะมันทำให้รู้สึกเชี่ยเกมมันยาวจังว่าอะไรอย่างเงี้ยมันยาวไปยาวมากยาวเกินไปอ่ะ2 แชปเตอร์เลยนะA treasure chest! That's the stuff! Hup! A cave entrance. Cavern of the Rites, huh? No doubt about it. This is the place. Something's coming! ไอ้เฮียนี่แล้วเหรอ Wait. Yet another headache for us. น่าจะตัวอะไรที่โดนผนึกไว้แน่เลย What's... Huh, I know that. หนีจ้ะอ้าวเหมือนจะอ้วกอะ What do? We don't have... อะดอน้องหอยฉันเองลีลาฮะน้องได้ยินที่หอยพูดด้วยเพิ่มบานาให้นะคะซอสชิลบานาซีดนี่มันอันล็อกกี่เมนูวะเนี่ยนี่มันให้กูเล่นทุกอย่างเลยเหรออ๋ออัพสกิลนะคะ
ก่อนละกันAlright, better mark this area on the map. โอ้โหมันก็มีอะไรให้เล่นเยอะจัง There's so many. Switch! Damn it! โอ้โห Trap serious business. It was made to kill, no question. That's the stuff! ออกมันเป็นเตี้ยๆสูงจางไปยังไง พลังอะไรอีก Thorn walls, huh? A little fire should save us the trouble. They're all yours, Adel. Switch! Something's there. Switch! Let's get him! Switch! คือตอนนี้คือแบบเป็นออโต้ไพลอตแล้วนะคะ Switch!โอเค Form up! จริงๆจะบอกว่าเดโมยาววันนี้ทำให้เป็นข้อเสียนะคือถ้าเกิดเดโมปุ๊บคนจะเข้าใจว่ามันไม่ยาวไงแต่พอยาวปุ๊บแล้วแบบเฮียเลยวะเนี่ยประมาณนั้นนะคะอ๋อบอสสักทีจุดเซฟมีอะไรให้อัพเยอะแยะเลยนะคะนี่ไง
โอเคขอให้จบบอสตัวนี้แล้วก็ไอตัวนี้อีกแล้วเหรอยิวซาลาแมนเดอร์เหรอโอ้ย คุณโยโอ้ย You're trying to. Pathetic. Shatter. Nice try. Switch. How's that? Switch. มันไอ้เหี้ยมันชนที่กูก่อน Messed up. ขออีกทีนึงก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ได้จริงๆค่อย No chance. Shatter. To bits.เดียวพวกกิ๊กเกอร์พวกนั้นหายไปไหนแล้วเนี่ย
There's water underfoot. Looks like it's my turn. A rare find. ตาจะปิดแล้วเนี่ยมันรู้สึก Switch! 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 Flame off! How's that? Look, there's a treasure chest. A rare find. Switch! Freeze solid! Yeah! Freeze! Mana of ice!น่าจะมีมึงก็ทำเป็นเอลเดอร์ลิงไม่ได้Switch! Good gods. This room's a real crap bag. Well, you're up, Battle.
มีคนจะโดนลงเหวนะเชี่ยอะไรเนี่ยคือแค่อยากจะรู้ว่ามันไอเดโมจะไปจบตรงไหนล้อมันไว้I see. So the stone monument we... มันมีอะไรเขียนบนหินด้วย Long ago, after the wherever they went, they left their deeds and his Adel. Put on the bangle you were given and... ก็เดี๋ยวสู้บอสตัวนี้แพ้ชนะก็นั่นแหละอดีตสินะแต่คือด้วยความที่แบบพอเป็นเดโมปุ๊บแบบตอนนี้สมองไปหมดแล้วอะเดโมเชี่ยอะไรเนี่ยทุ่งนอร์แมนนะคะ This saga, it was like its words went straight into our mind. How strange. Rune, if there is a continuation to this. Anyway, the rite isn't done, so let's hurry up and... Huh? ต้องหนีแล้วแหละ He crushed the wall. ขอนี้เธอไม่อยากสู้แล้ว Careful. สู้เหรอวะเนี่ย Here I go.
You're kidding. Get back on your feet. Sorry to put you out. You're kidding. Get back on your feet. Hang in there, Karja. Thanks. Sorry. I can't go down like this. Thanks. Switch. Not looking good. Still got some fight in you, right? Oh. I was almost a goner. ก็จะไปตายทำไมแล้ว Here I go. How's this? Not here. Get back on your feet. Sorry to put you out. Sorry. I can't go down like this. You're kidding. Here I go. How's ใจดีมากเลยนะ How's this? Here I go. How's this? Here I go. Here I go. Here I go. Switch. How's this? Shatter to this. ไอ้ท่าที่มัน How's this? ใช่ตัวนี้ออโต้ไพลอตแล้วอะYou're kidding. Hang in there, Karja. Sorry to put you out. It broke through. Sorry. Not looking good. Still got some fight in you. You're โอเค สมองไหลหมดแล้วค่ะไอ้ขอลองวิกเคนอีกทีดิเอาให้มันโง่ไปเลย Switch.
ดูโง่จริงโอ้สีขาวไปแทนเลยนะคะดีมากเลยนะก็คือเชี่ยโคตรเท่จะเป็นใครที่ถูกผนึกไว้เจว่าต้องพูดกับแม่อีกเหรอเนี่ย Look out! โอ้โหมันทำไมปะจิ๊กบ่อยจังวะเอ้าลุงอีกแล้วเหรอเดี๋ยวยาวโคตรIt should be a good spot to rest. คุณลุงจิบลี Oh! It's I never Now, there'll be... I can't offer much, but... You forgot you'd ever come here upon returning, though this island does truly exist. You'll not fight... A dream.
A dream. Others have unconsciously paid this. However, you are the. When I speak with you, to remember. Yes, as I mentioned last time, my own name. But even so, whenever you find yourself here, could I trouble you to help me? Oh, is that said? If you happen to find anything, please, let me know. For the moment, though, I fear. แล้วก็ได้พลังใหม่มาSomething's there.ปีนละ Here goes. โอ้ยล่วงสวัสดีค่ะคุณที004คือเป็นเดโมเชียนไม่รู้ที่ยาวโคตรพ่อโคตรแม่ยาว Too easy. Flame off. คือเหมือนกับว่าจะให้ได้เล่นทุกอย่างในเกมนี้ จับกันไม่ได้ซะแล้ว An underground room. Now that you mention it. Oh, but I can't recall. Oh. ได้พลังเพิ่ม Seems our time is up for now. And all, I do hope to see you again. พลังหลีครับพี่ Oh my friend
hell is going... Is your friend human? Last thing I clearly remember is the night right up till I was at this very inn when the attack went down. As soon as I went to look for Adel, only to run into that Yurth lady and kicked the crap out of her underlings, but eventually I got worn down. You shall make for a fun. Oh yes, you're far stronger than Eve. That shall be your new name. Wait a minute. Yeah. She turned all the citizens of Karnak into Greek. There's a good chance they've all been put to work in their arm. Huh. The power to turn people in... Yeah, but you were able to turn me, so you should... Right. When you used it, since when were you able to even do... Well, whatever it was that happened, it felt like having... I just hope we managed to... My oh my. Sure enough, yes. Grieger? Would that Yurth tried a lip... My name is Logger Valkios, and as allow me to offer my thanks for that most entertaining... Entertaining? After hearing that Evie had absconded, it really is quite a feat that you were able to resist Yurth. The humans who are capable of that are few. Gee. But when I got here, did that red-headed mono-wielder... I couldn't have dreamed that he'd managed to turn our converted Grieger back into humans. Oh, my... That power that fixed Doki does... So how's about we see what happens? Oh dear, I imagine But, unlike Yurth, as such, What? Consider that stone monument over there. You see, I simply adore... And now, I find myself deeply invested in... To kill you right at its beginning would only deprive me of valuable... Wow, aren't you full of your... That's probably part... As proof of the reason Yurth attacked Karnak was to search for someone who makes for a suitable vessel. No, my lips are sealed. Giving you all the... What I can tell you, though, is that every denizen unfit for the role was transformed into a Grieger. They've since been added to our flotillas to aid in our search, and we'll be deploying those flotillas to every What? Quite so. If you intend to rescue the townsfolk, you're obligated... Ooh. The greater the difficulties you face, please do your best to add in some twists and turns. And with that, I take... Hold it! ไม่ต้องสู้ก็ต้องไปช่วยชาวบ้านแหละแต่ว่า Guess Yurth isn't the only pain in the ass we'll have. Either way, we definitely gotta let the... We should head back to your island, eh? Good point. Adel, let's head back to the sun. มาดูกันดิค่ะว่าเดโมจะจบกันตรงไหน That proves you saw everything the runestone had to tell. I did hear from the Jarl that they could trick, but wow. Yeah. In any event, good job, you two. It was a little unorthodox, but with it... No, there were plenty... Ophelia was... Shouldn't we hurry up and head back already? True. We've got a lot to... Sorry there's no time for you to rest, but let's shake a leg and depart. All right. And so, we welcome our new โอ้โหเดี๋ยวว่าจะจบเอนดิ้งหวังรู้จะบ้าเหรอ At all the red. At all the red, huh? Well, if that's a start... Come on now, Granny. Now there's a straightforward nickname. At any rate, the real works. Aye. Since the ride is over, you... Give it your all. Right then. Today's main topic is the info at all.
Hey, hold on! The deal was that if Karnak's attacked, the Balta Sea Force is supposed to protect it, and we'll just rescue— And just how are we supposed to find them? Rather than blindly searching for those, I believe that to be our best option. Hold on just a second. I agree that, but I'm sure there's some information we can— Our goal wouldn't be to defeat the enemy, but to quickly skirmish with them. So a recon of what they can do, then. In that case, any volunteers for field— I'll do it. Now hold on a second. We need both of the peerless— That is true. Azure Eye Karja, add all the red. No one fits the bill better. In fact, Adol's already proven his ability to bring back info. Wouldn't you say, bro? Are you sure it's okay to send them? I'm sending them because it's dangerous. They're both Mono-Ute. Grimson? Oh. Sounds like there's no objections then. All right, Karja. As of this moment, I can script that your mission is to travel, engage him in skirmishes if you must. You can do that. We will do it. Right, Adol? Adol. Oh? You're a real glutton for— All right, fine. You're Karja's shield, bro, and I'll kill you. Right then. With that, today's thank you, brothers and— Oh, yeah. Here you are, everyone. Oh, man. Miss Karja, Adol. Thanks. Never could have imagined I'd get my I don't want to hear that from you. Anyhow, Out of curiosity, which one of you— You're 17. I'm 17 too. Well, now that you two are siblings, I was wondering who's the big one and who's the little one. I've been in the Balta Sea Force for a while. So that makes me the big sister and Adol the little brother. There, glad that's up. Don't give me that. You know, we still haven't settled our score yet. Let's figure out which of us— Miss Karja, the title of Shield Brethren is meant to denote a strong bond of both members are equal. Oh. More importantly, shouldn't you be Fine. By the way, I might not be much help against the Grieger, but I'm looking forward to working with you two. I've also received permission from the Jarl. I have some knowledge of marine navigation. Oh? I'm sure he's just worried about— Knowing him, he's probably only sending Easer— Anyway, ตอนนี้คือแบบ that makes ก a ดออ crew โต้ of ไพลอต 4 เร็ว hands for ๆ the มาก Sandras. Even with the extra wing, we're still pretty— True. We need— Wait! Don't forget about me! You? Yeah, as the stand-in for— Stand-in? I thought you didn't— Hearing what Adol said at the thing got me thinking— Well, wondering more like— You do understand that we can't afford to go out— I get that. If Adol's going, then I can't just sit here doing nothing. After all, I'm the— member! Adol, let's get some rest. Everyone? พักเถอะ ดูสิคะFNP นี่ไงนี่จีบได้ด้วย คือถ้าเกิดมึงให้กูเล่น chapter 3 ต่อนี่คือมึงไม่ใช่เดโมแล้ว โอ้ my god ถ้าเกิดถึงฉากเซฟได้ก็พอแล้วค่ะ Yeah. I said it before. Even if you just Easer, till these young Understood. So, where are we? Even if we can't go all across Obelia just yet, there's still a pretty wide stretch of water. Got some info about last night. Short for undying idiot bastards who are too stupid. That is what they are. Rolls right off the tongue, huh? Guessing Grimson's response. For us Normans, that's because we know so undying. It makes sense. นี่มันเดโมจริงๆเหรอเดี๋ยวว่าน่าจะแบบทีมันทำผิดหรือเปล่า If you're going that way.
It's how we refer. You try and go through the tyrant with this? If that's the case, then we'll have to limit our investigation to the areas outside the... Better that than nothing. Besides, our crew's not experienced. We'll just have to start our search outside the tyrant. And... Yep, that's about the... Okay, everyone. Once you're... ทำค่ะโอ้โหเก็บของไม่ไหวละคือเหมือนกับว่าถ้าเกิด2อย่างแล้วมันไม่ได้เซตผิดนะคือมันให้เล่นเกมเพลย์ทุกอย่างก่อนแล้วก็ค่อยไอ้นั่นอย่างเงี้ย Alright, let's do this. พอละไม่ไหวละนะคะ เป็นเดโมที่ยาวชิบหายเลยจะรู้สึกแบบเฮี้ยมึงใส่ผิดแน่ๆเจ๊ว่านี่มันเกมเต็มเว้ยเป็นเกมเต็มแต่คือคนผู้พัฒนาวางผิดแต่แบบอัปโหลดผิดเดี๋ยวเจ๊ขอแอบไปดูในคอมมูนิตี้ของเกมนี้หน่อยนะคะคือแบบงงคอมมูนิตี้ครับไม่ไหวอ่ะ มีคนบอกว่าหลังจากเล่นเดโมเป็นเวลา10 ชั่วโมงเดโมเชี่ยเลย10 ชั่วโมงตัวเต็มป่ะเนี่ยคือแปลกอ่ะแปลกมากแปลกจนแบบแปลกเชี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวกันนะจะเผื่อจ่ายตังค์ไว้หรือเปล่ายังงงอยู่คือเดโมไม่ควรจะยาวอย่างเงี้ยพุ่งตรงบ้าไปแล้วมันทำให้แบบพุ่งตรงนะคือมันเป็นแบดอิมเพรสชั่นสำหรับเจเลยว่ามันจะจบแล้วแต่คือไม่ใช่คือมันไม่จบสักทีไงถ้าเกิดมึงบอกแต่แรกว่านี่เป็นเกมแบบอะไรก็ได้แต่คือไม่ใช่อย่างเงี้ยบอกแบบมันเยอะไปอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้ก่อนกับเดโมยาวโคตรพ่อโคตรแม่ของ East Nordic นะคะสนุกไหมคือมันจะรู้สึกอิ่มถ้าเกิดมันบอกแต่แรกว่าไม่สิถ้าใช้คำว่าอะไรดีใช้คำว่าแบบคือถ้าเกิดเดโมอ่ะมันจะรู้สึกว่าฉันเล่นประมาณนี้อ๋อรู้รถเกมแต่นี่คือแบบยังไม่จบสักทีคือแบบมันไม่ได้เตรียมใจมาเล่นนานขนาดนี้อะค่ะนะคะโอเคค่ะขอตัดจบคลิปนี้ก่อนแล้วกันวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจพูดคุยนะคะเย่รักษาสุขภาพดีด้วยนะ
เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะถ้าอยู่คนพิเศษเป็นเด็กเจ๊กันนะเย่คิดถึงทุกคนนะคะบ๊ายบาย